านต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหาไทยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมาร่วมฉลองวันปีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่เวทีของเราค่ะในวันนี้นะคะกับวันสงกรานต์นะคะหลังจากที่เชิญชวนทุกท่านนะคะไปร่วมส่งน้ำพระภิกษุมาแล้ววันนี้นะคะในช่วงท้ายของเวทีของเราค่ะที่หน้าโรงเรียนวัดพระเชตุพนนะคะในงานสงกรานต์นมัสการพระพุทธไสยญาติวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่2นะคะแล้วก็จะมีไปจนถึงวันที่16เมษายนนี้นะคะซึ่งในรอบเย็นนี้ค่ะวันนี้จัดเต็มนะคะที่จะมอบความสุขให้นะคะกับทุกท่านเลยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศประเพณีวัฒนธรรมไทยการแสดงต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรวมไปถึงนะคะสวัสดีด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ที่ชมอยู่นะคะผ่านทาง Facebook Live ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเรามี Facebook Live ถึง3ช่องทางด้วยกันนะคะเพจแรกก็คือวัดโพท่าเตียนนะคะเพจที่2นะคะนั่นก็คือสมเด็จพระมหาธีราจารย์ปัสริศเขมังกโรนะคะและอีก1ช่องทางค่ะ WBTV สถานีวิทยุโทรทัศน์นะคะโลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติออนไลน์ต้องกราบสวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติที่รับชมผ่านทางช่องทางไลฟ์ทั้ง3ช่องทางเลยนะคะก็ยังไงสามารถรับชมย้อนหลังกันได้ด้วยนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะนอกจากที่ตลอดทั้งวันนะคะเรามีทั้งมวยไทยนะคะมีการละเล่นไทยวันนี้ค่ะตามที่สัญญากันไว้นะคะว่าแน่นอนความสนุกสนานนะคะในรูปแบบของลิเกนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากลิเกคณะน้องป่านปานชีวาซึ่งตอนนี้พร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะลิเกน้องป่านปานชีวาค่ะได้สืบสานตำนานศิลป์ไอกลิ่นลิเกสงกรานต์ไทยลิเกมีใจทุ่มเทก้มกราบท่านรวมอนุรักษ์จันลงให้คงนิรันดร์ก้มกราบกรานให้ลิเกเราก้าวไปไกล
two. ศาสตร์ศิลป์ศิลปะของคำว่าลิเกศิลปะพื้นบ้านของน้องป่านปานชีวาในสงกรานต์ไทยปีใหม่ไทยไม่ให้เสียเวลาความสำราญที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และจัดลงเอาไว้ของคำว่าลิเกไทยศิลปินน้องๆฝ่ายนางที่กำลังเป็นวัยใสวัยน่ารักสืบสารตำนานศิลป์คำว่าลิเกไทยรำถวายมือเพื่อเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกได้สดับรับรู้ว่างานศิลปะที่สำคัญแห่งสยามประเทศจากน้องป่านปานชีวากำลังถ่ายทอดสู่สายตาประชาชนแล้วณบัดนี้ครับท่านผู้ชมสาธุสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกทั่วพระบรมมหาราชวังแห่งสยามประเทศที่มีตำนานสืบสานมาหลากหลายด้วยความเคารพนบนอบด้วยใจแห่งชาวสยามประเทศเช่นศิลปะการแสดงของคำว่าลิเกศิลปะพื้นบ้านจากน้องป่านปานชีวาศิลปินวัยรุ่นนักร้องแล้วร่วมใจอนุรักษ์ศิลปะของไทยเอาไว้โอกาสที่ดีงามจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมคำว่าลิเกมอบโอกาสที่สูงส่งในชีวิตในงานศิลปะของน้องป่านปานชีวาได้มานำเสนอศิลปะผลงานการแสดงของคำว่าลิเกไทยในปีใหม่ไทยมหาสงกรานต์วันนี้สู่สายตาประชาชนชาวสยามร่ายรำเคารพนบนอบเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกทั่วพระบรมมหาราชวังเคารพด้วยใจอุ่นไอรักแห่งชาวสยามประเทศทุกท่านครับ The performance you see below is a hand dance to pay homage to the respect teacher of Thai dance. To welcome to foreigner to Pole Temple. Now the show is Like from Nagasin Thai.เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับนาฏลิเกไทย Like is an ancient Thai performance that has been passed down and preserved from the ancestor to the descendant ฝากเอาไว้ด้วยครับทีมงานครับน้องป่านปานชีวาครับหลังจบการรำถวายมือนะครับก็จะเป็นการร่วมรับความบันเทิงทางด้านเสียงเพลงนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงรำวงย้อนยุคก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงลิเกครับ Before to see Like from Thailand you can waitรำวงย้อนยุค for Thailand
สาธุสาธุสาธุกับการไร่รำถวายมือบูชาครูบาอาจารย์ครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับศิลปินในทีมงานน้องปานปานชีวาครับ Thank you for จบไปกับการไร่รำถวายมือบูชาครูบาอาจารย์ครับช่วงนี้ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงระบงย้อนยุคนะครับก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงลิเกมาตรฐานลิเกไทยจากน้องป่านปานชีวาครับ ขอนำมิตรรักแฟนเพลงและสาธุชนคนใจบุญทุกท่านครับ เข้าสู่ช่วงความบันเทิงและความสนุกสนานด้านหน้าเวทีครับวันนี้ทีมงานน้องป่านปานชีวาไม่ได้มาแค่เพียงหน้าตาลิเกไทยครับเรายังมีเป็นศิลปะทางด้านการร้องเพลงเล่นรำอนุรักษ์ไว้ซึ่งผลงานเพลงลูกทุ่งไทยครับให้คงอยู่สืบชั่วลูกชั่วหลานขออนุญาตนำทุกท่านครับและเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงความสนุกสนานก่อนเริ่มงานตาลิเกไทยครับกับระบงชาวบ้านหรือระบงย้อนยุคที่มีมาตั้งแต่รุ่นครูเบนจามินส่งต่อกันมาจนถึงลูกหลานได้มาอนุรักษ์กันไว้ให้กับทุกท่านยังได้รับชมและรับฟังกันอยู่เรื่อยๆหวังใจเอาไว้ว่าทุกท่านจะยังรักและให้กำลังใจกับพวกเราทีมงานและศิลปินทุกคนจากน้องป่านปานชีวาครับหากมีคำพูดคำจากิริยาวาจาใดไม่สุภาพต้องกราบขอสมาอาภัยเป็นอย่างสูงวันนี้พวกเราทีมงานเยาวชนยินดีและตั้งใจที่จะมามอบความสนุกสนานและความบันเทิงให้กับทุกท่านในวันขึ้นปีใหม่ไทยในวาระดีทีขึ้นปีใหม่นี้หรือวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุไทยของเราครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความสนุกสนานและความบันเทิงด้านหน้าเวทีอีกอึดใจเดียวพบกันแน่นอนครับหลังจากระบงย้อนยุคแล้วเราก็จะมีงานตาลิเกไทยให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างสนุกสนานกับงานในวันนี้นะครับ สวัสดีไปถึงพ่อค้าแม่ขายทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อาหารสะอาดรสชาติอร่อยอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับเชี่ยเฮ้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 สวัสดีจ้าสวัสดีวันมหาสงกรานต์ด้วยนะครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาด้วยครับผมสนุกกันช่วงแรกนะจ๊ะสายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละลองคิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วันจากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณจระเข้3,000ถิ่นนั้นโอ้โหคุณแม่ลุกแล้วฉันเคยอยู่มาว่าแดนดินถิ่นนี้มีต้อยต่ำวัดโพธารามที่ยังจำสวยงามสง่าหลวงปู่เปียกนี้ยินดีต้อนรับสักการะบูชารู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้3,000วัดโพธาเตียนที่นี่เลยยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่นหลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณอยากไปกราบท่านไปก
ปปั้นอีกที เริ่มสนุกกันได้นะ ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ว่าช่วยเสกคาถา สาธุ ให้แม่เมตตาปราณีหลวงปู่ช่วยที ยังไง ช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาเตียน ลูกศิษย์ลูกหาเลย เลิกสิทธิ์เลย จ้าโอ้โห เรียกคุณแม่ไม่ได้แล้ว ต้องเรียกอะไร ต้องเรียกคุณพี่ เอาไว้นี่พี่เห็นผมขาวทำไฮไลท์มา ไปทำไฮไลท์มา ทำไฮไลท์เลย นึกว่าโดนแป้งสงกรานต์ โอ้โห ร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะเฮ้ย สายลมโบกพริ้ว โบกพริ้ว พัดปลิวละลอ ตัว ง พัดเปลี่ยวละล้อ คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน หัวใจไว้วัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ เฮ้ยเฮ้ย จระเข้3,000ถิ่นนั้น ฉันเคยอยู่มา ว่าแดนดินถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามเดียงจำสวยงามสง่าพระหลวงปู่เปียลนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้3,000 วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณอยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ว่าช่วยเสกคาถาแม่จะมารำกับหนูที คุณนาคุณอาปราณี เมตตาทีมารำวงวัดโพรวมสนุกกันได้ทุกคนเลยเขาบอกว่าวันนี้ใครลุกขึ้นมาลำร่างกายจะแข็งแรง ตบมือดังเอาไปเลย 3 ตัว 3 ตัวหมายถึงหวยเหรอ ลูกแมวหลังวัด เอาไปเลี้ยงหน่อยหลวงพ่อบอกไม่ไหวแล้ว อ๋อเอา3 ชาติสวยๆจ้า อีกเพลงไหวไหมเนี่ยไหว แม่บอกอีก 10 เพลงก็ไหว โอ้โหแรงดีมาก ไหวนะ โอมาเถิดนะ
ผ่าหรือยัง แต่นักร้องปวดแล้วจ้า เดี๋ยวนะแม่แป๊บหนึ่ง ทำไม แม่แต่งหน้าเนี่ยไม่แปลก ทำไม หัน ล่ะ มาหาเจอนี่ แต่งหน้าทำไม เอาไอ้ แล้วดู นี่ แต่งหน้าไม่แต่งซะเข้มเลยอะ พูดไม่รู้ซะแล้ว ทำไมอะ เดี๋ยววันนี้มีลิเกต่อ มีลิเกด้วย นี่เป็นเล่นลิเกด้วย เล่นลิเก ไม่ต้องบอกว่าเล่นเป็นอะไร เขาดูหน้าก็รู้ว่าเป็นพระเอก พระเอกหล่อขนาดนี้ โอ้พี่ฝั่งขวามือหัวเราะไม่มองหน้าเลย ทำไมหน้าเราหล่อซะขนาดนี้ สอนรามไหมสอนรามวันนี้มา สอนรามติดงาน ติดงานโอ้ยน่าเสียดาย ไม่ได้มาเลย พรเทพมาแน่ พรเทพโอ้อยู่สุพรรณตอนนี้ โอ้ไม่ต้องดูกันละ นี่ไงคณะน้องป่านปานชีวาไง เฮ้ยกำลังดังนี่ กำลังดังเล ดัง ย เลยพี่ดังเลยดังเลย ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนก็ เมื่อก่อนก็เล่นลิเก แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ ใส่ชุดไม่ได้อ้วนนะดิ ตัดชุดมารูดซิปไม่ขึ้นอ่ะ เขาเรียกว่าอิ่มเขาเรียกว่าคนมีอันจะกิน อ๋อเป็นคนแบบ ใช่ คุณแม่บอกอุ้ยคุยกันเยอะจังเลย สนุกกันต่อดีกว่า เต้นดีกว่า ใช่ไหมขอเสียงนางรำได้ไหมโอ้นี่มีเสียงได้เพราะอย่าดมเลยนะเนี่ยรุ่นเนี้ย อ่ะมาสนุกกันต่อเลยจ้ะแม่จ๋ากับผลงานเพลงจากน้องโบนัสครับผมน้องป่านปานชีวาแล้วกันนะ
น้องไข่มุกสุทธาสินีครับผม เหนื่อยหรือยัง นี่หายใจไม่ทันแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงปัจจุบันยังไม่ได้พักเลย เหนื่อยไหมคะ ยังไม่เหนื่อย จ้าดิเพิ่งมาร้องเพลงเดียวนี่ อ่ะสนุกกันต่อเลยแล้วกันนะครับกับเพลงอะไรนะ คิดถึงทุ่งลุยลาย เออโอ้โหมาเพิ่มอีกคนเลยเหรอเนี่ย ไอดูโอไอดูโอ เห็นแล้วชื่นหัวใจจังเลย ออกไปอยู่ฝั่งนู้นบ้างแล้วกัน
จากข้างหน้าแล้ว แม่น่าจะเป็นหญิงล้านลาหน้าดู ดู ขอ แล้ว เสียงหญิงล้านลาหน่อยได้ไหมคะ โดยเฉพาะน้องเสื้อเขียวเลย ใช่สิ เอวหวานไม่เหมือนหน้าเลยอ่ะ โอ้โห มาด้วยกันนะเราอะ อ๋อ ขอโทษฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงยอดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลาฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงราดื่มบ้างหลับเป็นบางเวลาอิสระแบบผู้หญิงลันลาถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้าถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพาให้ไปขึ้นสวรรค์อีกหนึ่งทีให้ขึ้นสวรรค์ ไม่เป็นไร พี่ยังไม่อยากไปสวรรค์ตอนนี้หรอก อ๋อ ยังไม่รีบ ช่วงนี้ขอบคุณกับน้องไข่มุกและน้องจันเจ้าด้วยนะครับผม อีกหนึ่งเพลง อ๋อจะมีหนึ่งเพลง อีกหนึ่งเพลงค่ะ
สามชาก็ไปแล้วแซมบ้าก็ไปแล้ว ขออนุญาตไหนๆเราก็เป็นรำวงย้อนยุคแล้วขอดึงกลับมารำวง จะได้บริหารเข่า เพราะคุณแม่เริ่มหายใจเร็วขึ้นแล้ว ไหวอยู่ใช่ไหมจ๊ะมียาดมนะแม่เอาไหมอ๋อไม่ต้องใช้รุ่นนี้ไม่ต้องใช้อ่ะมารำวงกันต่อเลยต่อกันเลยแล้วกันนะคะกับช่วงรำวง อันนี้ขอเป็นจังหวะอุ๊ยขอบคุณนะคะขอบคุณ และจังหวะนี้แม่จะเต้น คุณ ไหวย ายหมอ ไหม ด้วย เล่า นะมา ม้าย่องไปเลย เฮ้ยเฮ้ยพวกม้าหน่อยแม่สุดยอดเป็นยังไงอันนี้คือออกอัศวะลีลาหรือยัง ออกอัศวะไปเลย ตามองตาฉันชักละอาพอตาหวานฉ่ำทำเป็นผีหลอก
บิดมอไซค์เลย คล้ายๆกันน่ะ ว่ายวนเดือรวนง่าย อ๋อแม่เป่าปีด้วย ๆเป็นเบื่อเม่นเบื่อเม่นเบื่อผู้ชายจะตาย เกลียดไม่มีอย่างอายรักหลอกค้างอย่ามาชื่นชม ขอห่างขอห่างขอห่างยังไม่นิยม โยกไว้แม่ ของคุณยังคมกลัวเรือลมกระลมล่อลวง ราคามันแพงขายบ่แตงอย่าแฝงมะม่วง คุณอย่าคิดหลอกลวงจะเคียงจะควงขอทวงลาบลอยแลจะแงนไม่มองอย่าจ้องฉันบ่อย เอ็นดูฉันแต่น้อยปัญหางานน้อยนั้นไม่สำคัญเฮ้ยเฮ้ยชะชะคว้าไปแม่อย่าหยุดแม่ เอออ่ะมายังไงก็อันนี้คืออะไรเนี่ย เตรียมขี่ม้า อ๋อ อ่ะ รอซ้อนแม่เลย ขี่ดีๆนะแม่ อย่าให้หนูตกหลังม้านะ ตามองตาฉันชักละอาพอตาหวานช่ โอ้โห ำทำเป็นผีหลอกอำปุยปุยย่ำแม้ทำยั่วยั่ว ขี่ไวซะด้วย มองคนขาลำพองอย่ามองทุกส่วนทำยี่เย้ายั่วยวนคงนึกว่ายวนเดือรวนง่ายๆอย่านะ รุ่นนี้ยังขี่ไว้อยู่นะ แรงม้าเยอะ เป็นเบื่อเม่นเบื่อเม่นเบื่อผู้ชายจะตาย เกลียดไม่มีอย่างอายรักหลอกหาอย่ามาชื่นชม ขอห่างขอห่างขอห่างยังไม่นิยมเพราะปากของคุณน่ะคมกลัวเรือลมประลมล่อลวง ราคามันแพงขายมดแดงอย่าแฝงมะม่วง คุณอย่าคิดหลอกลวงจะเคียงจะควงขอทวงลาบลอยแลจะแงไม่มองอย่าจ้องฉันบ่อย เอ็นดูฉันแต่น้อยปัญหางานน้อยนั้นไม่สำคัญเฮ้เฮ้ชะสุดยอดนะ ต่อเลยแล้วกันนะแม่ค่ะ มั่นใจว่าเพลงนี้ หน้าเวทีร้องได้ หน้าเวทีร้องได้ แต่นักร้อง ไม่ไหว ร้องไม่ได้ ไม่ได้ร้องนานแล้วช่วยกันร้องด้วยนะคะแม่ มันยกกรองฟักทองแตงไทย หนุ่มๆหน้ามนต์และซุกซนมือไว้ ใครล่ะ ใครอ่ะ ใครล่ะ มันจะไม่น่าน้อยแกละน้อยใจ น้อยใจ เรารักกันมานานเอ้ยตั้งแต่บ้านมุงแฟนพอลำซ้ำทำเอ๊ะไม่อยากจะแบกคันไทย ลืมความหลังหรือยังน้อเมื่องานก่อพระสายพอหนุ่มหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายหน้า ใช่เหรอ ลืมสาวบ้านนาทำไมหน้าใจร้าย จ้า หัวใจนอทอดยศมาคิดกบฏฉันทำไม แกไปหล่อซะแล้ว ลำตัดกันแล้ว มันยกกรองฟักทองแตงไทย หนุ่มๆหน้ามนต์และซุกซนมือไว ใครล่ะฮะใครล่ะ มันจะไม่น่าน้อยใจอีกแล้วอ่ะ อุตส่าห์รับรอ และน้อยใจ น้อยใจ บอกว่าจะมาขอเข้าคลอเคียงควง หลอกให้ช้ำสวงล่วงตับจับไตหนุ่มหน้ามนต์คนหลายนะโบราณว่าเชื่อไม่ได้ ลืมท่าลืมทุ่งกระริ่งกระรุงยุ่งยางเที่ยวเตลิดเปิดเปิงลงระรางลวดลายในนั่งรถสี่ล้อหนูลืมรถมอเตอร์ไซค์มันยกรอง
ไทยถามกลับทำเป็นไม่แลหน่อยแน่อะหน่อยแน่แน่เป็นไปได้เคยเลี้ยงควายอยู่ด้วยกันเห็นฉันเป็นตัวอะไร ให้กินน้ำตายศอกถูกหลอกจนได้แหละน้ำตาไหลไหลแม่รู้ตัวก็สายเบาะรถเก๋งมันหนีบก้นแถมยังหล่นท้ายมอเตอร์ไซค์มันยกโครงฟักทองแตงไทยหนุ่มๆหน้ามนต์และสุขสนไว้ ฉันแหละ ฉันแหละ มันจะไม่น่าน้อยใจและน้อยใจ น้อยใจ ไม่น้อยใจแล้ว เออ แม่จำฉันได้คนเดียวเลยอะ แม่น่าจะอยากเอาแกกลับไปเล่นที่บ้านนะดูทรงเนี่ย เธออาจจะชอบ แม่อยากได้ภาระเพิ่มสักคนไหม แกเอาด้วยนะน่ะดูหน้านะ เอาทักทายหน่อย เอาไม่ทักก็ได้ เอาทักหน่อยก็ได้ ทักทายสวัสดีแม่ๆเขาหน่อย อ๋อ เหนื่อยย่าให้พักหายใจหน่อย ให้ จ้า พักนิดนึงสวัสดีค่ะ น้องป่านปานชีวาจาก SSK Music หรือว่า SSK Music โดยชัวร์และสิงห์สยามนะคะ จ้าฝาก วันนี้ก็ เอาไว้ด้วย มาในธีมพี่รู้จักไหมอะไรนะ ดอกทองสีส้ม เอ้ย ดอกส้มสีทอง อ๋อ โอ้หันมาตกใจเลย ขอโทษ เราเป็น ขอโทษ พี่คล้าวกับทองกวาว อ๋อ เออ แต่พี่เขาไม่มา อ่ะ มาทองกาวอีกตัวหนึ่งสีดำๆมีเขา อ๋อ จะบอกว่าพี่เป็นกระลอกของพี่คล้าวเหรอ ควายควาย อ๋อโอเค น่ารักซะเลยอ่ะ ก็ อ่ะ วันนี้จริงๆมีร้องเพลงให้แม่วอร์มร่างกายกันนิดนึงนะคะ จ้ะ แต่ว่าเห็นเครื่องหัวจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ไม่ได้มาในม่านนักร้องอย่างเดียว อ่าฮะ เดี๋ยวเป็นนางเอกลิเกต่อนะคะ อยากให้ ต่อกันไปเลย แม่ๆรอติดตามกับลิเกเยาวชนน้องป่านปานชีวาด้วยนะคะ จำไว้แล้วนะ เดี๋ยวถ้าลิเกยังไม่เลิกแล้วยายเสื้อเขียวหนีกลับก่อน เดี๋ยวจะไปดักตีหน้าวัด ไม่มี อยู่เลยใช่ไหม นี่ชอบยายคนนี้ซะแล้ว นี่ แม่จะให้รางวัลเหรออ๋อ แม่จะดูหมอให้ ตายแล้ว เป็นไงล่ะ แล้วเพิ่งไปหาหมอมา เนี่ยแห ด้ ละ วย วันนี้แหละลิเกเราดังเลย ดังแน่ ฮะ อ๋อ เออ มีสร้อยพระ นี่ เขามีของ ๆ แม่จะถอดสร้อยทองให้หนูเหรอ มีพ่อแก่ อ๋อ เหมือนกันมีพ่ออ่ะ สนุกกันต่อเลย อีกสัก2 ผลงานเพลง ได้ค่ะ เฮ้ย มากันมารักน้องปานเข้ามารีบมา เร็วไวมารักกันใหม่อย่าเพิ่งรอ
ไม่เล่นแล้วลิเกอะไม่ไหว เอางั้นค่าตัวได้ไม่ครบนะ เดี๋ยวเล่นงั้นจบเลย เยี่ยมแหม่ตีวงกว้างซะด้วย ได้รางวัลมาแล้ว มาสิรีบมารีบมาเร็วเร็วไวไวกุ๊กกิ๊กกันได้ไหมใจไม่ตาหัวใจยังว่างขอเชิญทุกท่านมานั่งตีลังการวมทุกข์ความรู้สุขมาร่วมสนุกหุยฮาหุยฮาคนโตคนยากคนลงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรเรามีร้านใหม่เดียวนี้แฟนเพลงที่รักจะเพิ่งรีบจัดไมตรีเรามารักกันสักทีเรายังไม่ดีไม่แหกตาขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนตลอดไปด้วยความเต็มใจน้องคงจะได้บึงใบบุญเคยทุกข์จิตาค่ะสงสารฉันนะเมตตาการุณกราบขอบพระคุณพ่อคุณแม่คุณที่หมายใจหมายตา แทบขาดใจ สุดๆเพลงนี้ เดี๋ยวเรียนเชิญน้องชายมาร้องคู่สักเพลงหนึ่ง ได้ กินน้ำหน่อยไหมอ่ะ เห็นเต้นไม่เลิกเลยอ่ะเราอ่ะ ยังไหวอยู่ เอาไว้อยู่ไว้อยู่ ขอยาดมจากแม่ได้ แม่รู้ ข สึ อก ยา ว่า ดมจากแม่ได้ รู้สึกเพลงนี้ไม่ได้ร้องกับเจ้าของเพลงนานแล้ว ไม่ได้ร้องเลย บ้านพี่อยู่ฝั่งขนง จ้ะ บ้านน้องอยู่ฝั่งคณีหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีมาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ เอ้าเฮ้ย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  ทนเฝ้าทนเฝ้าทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักอุรานี่พ่อแม่มาด้วยความเต็มใจ มีท่าด้วย เอาความรักมาให้ด้วยใจพักดี ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคณีแม้นว่าน้องเมตตาไหว้หามาหาพี่8 ทีลองดูสิครับ ทีเดียวไม่พอ มารักกันรักกันถ้า8 ทีน่าจะต้องให้คนนู้นไหว้เอาไปไหนแล้วอ่ะ หายตัวเสื้อเอามาจ้ำกันหน่อยแล้วเอามือจ้ำมือเอามือจ้ำมือมือจ้ำมือจ้ำมือจ้ำมือบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคณีหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามคลองรักกันรักกัน ถึงพี่อยู่ฝั่งถนนไกลโพ้นน้องก็ใฝ่ฝัน น้องจะพายเรือไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ต้องต่อไหมเนี่ย ขอให้รักมันยกมาข้างหลังหน่อยมา เวลากันด้วยใจ เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยแม่มาดูเร็ว อะไรอ่ะ วรนุชแหวกแหน พี่ทน พี่ทนว่ายน้ำกับคลองเขาบอกที่กว้างไกล รักมันปากมุราพี่ว่ายข้ามาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี บ้านพี่อยู่ฝั่งถนน ทางโน้น บ้านน้องอยู่ฝั่งคณีขอให้พี่เมตตาว่ายน้ำมาน้องสักทีขอน้องสิอย่ามัวมาข้ามไปข้ามมา อันนี้ตัวอะไรนะ รอร้องอ่ะเชีย รอ ขออีกสักเพลงนะแม่เพลงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราตาพี่แล้วใช่ไหม ตาพี่แล้วจ้ะ อีกเพลงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเล่นลิเกกันแล้วจะแม่จ๋า ก็เพลงฮักกันบ่ได้
อเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสด ฉันขาวหน้าดมแต่เธอนั้นคนหน้าดำอะ เธอมีเตียงนอนที่นอนที่มีราคา ฉันชอบซื้อนาแต่เธอชอบโดนจำนำ เธอเป็นคนดี ฉันเป็นคนเลว แต่งกันคงแล้วไม่มีงานทำ โทรหากันบ่ได้ดอก ท่อนต่อไปใครร้องอะ เชื่อไหมตอนเล่นลิเกอ่ะหมดแรง นั่งหอบอยู่ข้างๆเนี่ยรอดูเลย ฉันนั่งรถยนต์แต่เธอต้องนั่งรถเมล์ เธอนอนบนเปรแต่ฉันต้องนอนพื้นปูน ฉันเป็นชาวกรุงที่งามติดตรึงดวงตา ฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉัน ดังดินกับฟ้า ดังหงส์กับกาไม่เคียงคู่บุญโอ้หากันบ่ได้พอ โอ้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 
คนโสม ทางนี้ ข้าว ทาง หน้า นี้ ดกอ่ะ งงเลย โอ้โห เงินทองเที่ยวจองที่มีราคา ฉันชอบซื้อนาแต่เธอชอบโรงจำน เธอเป็นคนดี ฉันเป็นคนเลว ำแต่งกันคงแล้วไม่มีงานทำ โอ้หากันบ่ได้ดอกโอ้หากันบ่ได้ดอกหากันบ่ได้ดอก ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ ขออนุญาตนำทุกท่านนะครับ พักเหนื่อยนะครับ แล้วก็รับชมความบันเทิงผ่านนาตาลิเกไทยครับ ผมกับน้องป่านชีวาครับ ขออนุญาตครับ ศิลปะจากน้องปานปานชีวา ศิลปินวัยรุ่นนักร้องแล้วศิลปะพื้นบ้านคำว่าลิเก ของศิลปินเยาวชน เริ่มต้นขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ฮัชชาน้องปานปานชีวาแสดงแล้วจ้า พ่อจ๋าแม่จ๋าป่านชีวาทำการแสดงแล้วจ้า จับจองพื้นที่ด้านหน้าเวทีกันได้เลยนะครับผม น้องป่านชีวาทำการแสดงแล้ว กับลิเกรุ่นน้องนักร้องเสียงหวาน นี่แกแสดงแล้วจ้าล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 าแสดงแล้วจ้า Happy ya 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 Happy ya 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 Happy ya ตามตำรับเรียนรู้ไหวครูก่อน ขอยกรขึ้นพนมก้มเกษาน้องคำเลิกราครูที่บูชา เป็นตำราสืบสร้างกระปากบ้าน Happy ya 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 Happy ya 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 Happy ya พระพิฆเนศเราทบทวนควรกราบเท้าเทพข้าเจ้าผู้ชลาใจอาคารมีพระเศียรเป็นโคชาปัญญาทานปาฏิหาริย์วิธีมี4 กร
Happy ya ya ya, happy ya, happy ya ya ya, happy ya, happy ya ya ya, happy ya, happy ya ya ya, happy ya องค์พระเพชรรู้กันก็ชาญวิทย์ผู้ประดิษฐ์นาฏศิลป์มาสั่งสอนพระกระสดปัญญาสอนสร้างบทกลอนโคนละครฟ้อนรำเป็นตำรา Happy ya ya ya, happy ya, happy ya ya ya, happy ya, happy ya ya ya, happy ya, happy ya ya ya, happy ya รักกันและโกรธนาเนื้อก็เหลือฤทธิ์เป็นคู่คิดเพลงไว้ให้ศึกษา เครื่องสังคีตดีสีปีชวารำมนากลองโทนตะโพนไทย Happy ya ya ya, happy ya, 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 happy ya เดิมลิเกเฮฮามาจากแขกเดิมลิเกเฮฮามาจากแขกไทยกันแปลกนำแปลคิดแก้ไขมาเป็นศาสตร์นาฏศิลป์ว่าเป็นใครเริ่มที่ไรออกที่แรกแขกต้องมี ศิลปะศิลปินวัยรุ่นเยาวชนอย่างน้องปานปานชีวาไม่ว่าจะเป็นทางด้านร้องเพลงหรือว่าสนใจศิลปะพื้นบ้านของคำวลิเกหลายศาสตร์หลายๆแขนงที่ศิลปินกลุ่มวัยรุ่นอย่างน้องปานปานชีวาอนุรักษ์และจัดลงเอาไว้เช่นในงานสำคัญซึ่งเป็นเกียรติในชีวิตหนทางศิลปินวัยรุ่นอย่างน้องปานและทุกๆกลุ่มนักศึกษานักเรียนยุวชนและเยาวชนสู่สายตาสยามประเทศในค่ำคืนนี้น้องปานปานชีวาพร้อมนำเสนอในชื่อเรื่องโอรสพเนจรโอรสพเนจรนวนิยายแบบฉบับที่ขึ้นชื่อวลิเกศิลปะศิลปินพื้นบ้านจากศิลปินกลุ่มเยาวชนวัยรุ่นอย่างน้องปานปานชีวาและพวกพ้องน้องพี่ร่วมด้วยวงดนตรีไทยสอนสิริมงคลแห่งจังหวัดนนทบุรีร่วมด้วยช่วยบรรเลงสร้างความมาตรฐานผ่านผลงานให้ชาวสยามประเทศใจกลางกรุงวันนี้ได้รับชมกันฉากแรกศิลปะศิลปินน้อมนำเสนอดาวร้ายจักริดมรกตรับบทบาทเป็นอะไรโอรสพเนจรศิลปะศิลปินพื้นบ้านคำวลิเกจากน้องปานปานชีวาหน้าพาดแรกถ่ายทอดโดยดาวร้ายจักริดมรกตครับท่านผู้ชมคำว่าไอ้ลูกเฉลยได้ยินใครเอ่ยแน่นอก นี่มันสวรรค์หรือเป็นนรกเมื่ออยู่ในโลกหนุ่มร้อนขอเป็นประการห่างญาติเป็นมัจจุราชมาเยือนจะกรีดเลือดเชือดเฉือนไม่ยอมให้เพื่อนละคอดคอนในคืนวันนี้ถ้ามีโอกาสกูขอเป็นฆาตกรข้าพเจ้าเององค์กษัตริย์สมิงมัทฉะแห่งหงสาวดีน
น้องสาวคนเดียวคือสุรเทพินตั้งแต่สิ้นสมเด็จพระราชมารดาและพระราชบิดาข้าพเจ้าขึ้นเรืองหน้ามีช้างแก้วม้าแก้วบัลลังก์แก้วแต่ตอนนี้ต้องมาสูญเสียบัลลังก์ทองให้กับองค์กษัตริย์สองสีพี่น้องอนุรักษ์และอนุราชด้วยความที่ข้าพเจ้าไม่อยากเป็นสองรองใครอยากจะได้แผ่นดินคืนจึงยกน้องสาวสุรเทพินน้องสาวคนเดียวของข้าพเจ้าให้เป็นเอกพระมเหสีขององค์อนุราชราชาโบราณเขาว่าไว้ว่าจะผูกวัวผูกควายผูกกันด้วยเชือกแต่หากแม้จะมัดใจชายแล้วก็มันต้องใช้มารยาหญิงจึงได้นัดกับน้องสาวเอาไว้ว่ามีโอกาสวันใดขอใบเวรเมืองคืนเราจะกลับแผ่นดินหงสาวดีวันนี้เช่นเดียวกันจะขึ้นเฝ้าพระองค์เท่าองค์กษัตริย์อนุราช3 โมงได้เวลาในวันนี้จะกราบก้มองค์ผู้มีดังตั้งใจอยากจะได้เมืองคืนฝืนชะตามีโอกาสกูจะฆ่าให้ว่างไว สมิงบัญชาคิดการใหญ่ต้องการจะได้อิสรภาพกลับคืนสู่แผ่นดินหงสาวดีอนุรักษ์และอนุราชจะหลงกลหรือไม่ติดตามรับชมโอรสพเนจรงานศิลปะจากน้องป่านปานชีวานำเสนอสายใยสาระสำคัญพบกับพระเอกน้องพลอยแวมไพร์พระเอกหนุ่มวัยรุ่นไฟแรงอีกท่านหนึ่งที่รักในบทบาทการแสดงของคำว่าลิเกแล้วก็ศิลปะพื้นบ้านรับบทบาทเป็นอะไรในโอรสพเนจรติดตามรับชมบทบาทการแสดงสู่สายตาชาวสยามประเทศใจกลางเมืองกรุงครับท่านผู้ชมความดีบรรดำรงองค์อนุรักษ์เป็นผู้ปกปักของเขตทั้งแผ่นดินทองผู้ของประเทศท่องหาสาเหตุเสียหายศัตรูรายล้อมต้องพร้อมรบมันต้องเป็นศพฝังสายอนุรักษ์นามของข้าพเจ้าเสด็จพี่ให้นามว่าเสด็จพี่อนุราชแต่ณบัดนี้เสด็จพี่อนุราชได้หลงเมียเฉลยที่ให้นามว่าสุรเทพินด้วยเสด็จพี่อนุราชไม่ออกว่าขานการเมืองมาเป็นเวลาช้านานแต่วันนี้ข้าอนุรักษ์ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปเตือนสติของเสด็จพี่อยากจะไปถามว่าเหตุไฉนทำไมเสด็จพี่ไม่ยอมออกว่าขานการเมืองตั้งใจไว้แล้วไปเตือนสติเสด็จพี่จะดีกว่าแผนการของสมิงบัญชาจะสำเร็จหรือไม่อนุรักษ์จะเทพทูลต่อพี่ชายกษัตริย์องค์อนุราชเช่นไรที่กำลังหลงเมียใหม่คือนางเฉลยแห่งหงสาวดีสายใยสาระสำคัญรอยยิ้มเสียงประมือให้กับพระเอกน้องแอ้ตะวันร่วมสายสัมพันธ์บทบาทการแสดงศิลปะพื้นบ้านร่วมด้วยนางเอกอัชราเมืองนารายณ์กลุ่มศิลปินพวกพ้องน้องพี่จากน้องป่านปานชีวาศิลปินวัยรุ่นหนุ่มสาวรักศิลปะพื้นบ้านคำว่าลิเกไทยครับท่านผู้ชมมีเจ้า
านมาก อยู่ในวัด ออกมาก็มีเมียแล้วแม่ สวัสดีนะครับแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีนะคะ โอ้เมียจ้าเมียจ้าพี่ปรารถนานวลน้องแค่เพียงเป็นคู่อยู่ประคองพี่รักน้องคนนี้ สุรักที่พิลหวังเพียงที่พึ่งจะขอลำพึงเปิดเผยอย่ามองขวัญลาว่าเป็นนางเฉลยผ่านมาไม่เคยสุขีอยากให้พลิกผันคืนสันติภาพน้ำตาเมียบเสียงหอยเมียคงครวญใครหากผัวนั้นไม่ใจคอยอดคองอลุยลิบลี ถ้าเจ้าอยากได้น้ำไม้เดียจะให้นึกกับเมียคนดี พระองค์ท่านอนุรักษ์หม่อมชื่อสุรัตน์เทพินไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนนะคนส่วนมากก็จะเรียกก้าวหม่อมฉันว่าเป็นนางเฉลยที่ผ่านมาสุรัตน์เทพินไม่เคยมีความสุขเลย มีแต่ความทุกข์ล้วน ขอที่ชาฝ่าบาทก็กระหม่อมสวิงมัชชะขึ้นเฝ้าแล้วผู้เจ้าค่ะ เจริญสุขเถิดท่านพี่ ขอเดชะฝ่าบาท ว่ายังไงหรือท่านพี่ วันนี้ก็กระหม่อมขึ้นเฝ้า พระองค์ มีธุระส่วนตัวพระเจ้าค่ะต้องการจะกราบทูล ท่านพี่มีธุระอันใด เร่งแจ้งข้าอนุราชมาเถิด ขอเดชะพระองค์ท่าน ก็กระหม่อมสองสีพี่น้อง สวิงมัชชะและสุระเทพินนี้ เป็นพระมเหสีของพระองค์ท่านแล้ว แล้วก็กระหม่อมเนี่ยก็จะเห็นพวกหมู่มุกอมาตย์ราชมนตรีติชินยินทาหาว่าก็กระหม่อมเนี่ยเป็นเฉลยศึกก้าวกระหม่อมอายพระเจ้าค่ะ ๆ ใช่ไหมคะ หม่อมฉันและเจ้าพี่ของก้าวหม่อมฉันน่ะอายจะไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าหากว่าหม่อมฉันและเสด็จพี่ทนความอับอายไม่ไหวสักวันหนึ่งหม่อมฉันคงจะขอกลับบ้านกลับเมืองนะเพคะ สุรัตน์พิน ที่ก้าวกระหม่อมกราบทูลเพียงก้าวกระหม่อมต้องการอยากจะได้สิ่งเดียวพระเจ้าค่ะ เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าสิ่งใดที่ทำให้เจ้า แล้วก็ท่านพี่นั้นสบายพระทัยเร่งบอกข้าอนุราชมาเถิดข้าจะจัดการให้ทุกอย่าง สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าอยากได้ข้าพเจ้าต้องการอยากได้ใบเวรเมืองคืนพระเจ้าค่ะ ใช่ไหมคะ สุรัตน์เทพิน คือว่าไม่ว่าพี่จะให้เจ้าหรือไม่ให้เจ้า ยังไงเจ้าก็อยู่กับพี่อยู่แล้ว พี่คิดว่าเรื่องนี้ไม่เห็นจำเป็นเลย หากแม่พระองค์ท่านไม่ให้ก็ต้องขอจะพาน้องสาวกลับเมืองอ่ะ หม่อมฉันกลับแล้วนะเพคะ เดี๋ยวโอ้ โอ้โห ถ้าไม่ให้ก็จะกลับแล้วนะตัวเองเขาไม่อยู่แล้วนะ แม่คุณไม่ทูลหัว อย่าทำกับพี่แบบนี้สิน้อง โอ้ยตี มานี่ก่อนมา เจ้า นี่ก่อน พี่อะ ตี โอ้ยแล้วก็ไม่เคยหลงซะด้วยเพิ่งหลงครั้งแรก จริงเหรอพระเจ้า จ ฝ่า ริ บาท งนะสิ ไม่เคยเลยเหรอพระเจ้าค่ะ ไม่เคย โอ้โห หลงก้าวหม่อมฉันหรือหลงวัดมาไม่ถูกเพคะ หลงวัดจอดรถก็ไกลด้วย นี่สุรเทพิน เรื่องแค่นี้เอง ถ้าเป็นงอนเสด็จพี่ไปได้ เอาในเมื่อถ้าท่านพี่และสุรเทพินอยากได้ ไปนำแผ่นทองมา มาแล้วพระเจ้าค่ะฝ่าบาท โอ้โห เตรียมพร้อมตลอด ลิเก เว เล่น ลาเพคะ ลิเกเล่นไว้เอาใจคนดูพระเจ้าค่ะ ลิเกเล่นเร็วแม่จะได้ดูรู้เรื่อง ในเมื่อท่านพี่และสุรเทพินอยากได้ข้าก็ไม่ขัด พระเจ้าค่ะ จะเซ็นมอบใบเวรเมือง เอาละ ให้รู้เรื่องกันไปเลย เล่นเลยพระเจ้าค่ะฝ่าบาท หากใครเรียกว่าเฉลย กระหม่อมอายพระเจ้าค่ะ เจอดี เจ้าพี่ ถวายบังคมเสด็จพี่ด้วยพุทธเจ้าค่ะ นี่มันอะไรกันเพคะ เสด็จพี่จะทำอะไรพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าอนุรักษ์สิ่งที่เจ้าเห็นพี่กำลังจะเซ็นมอบเวรเมืองแผ่นดินหงสาวดีให้กับท่านพี่สมิงมัชชะและก็สุรเทพินเป็นอิสรภาพขอเดชะเสด็จพี่กว่าเราจะได้เมืองของสมิงมัชชะมาเป็นเมืองขึ้นของเมืองเราต้องเสียทหารกี่ร้อยกี่หมื่นพันคนที่จะเสียกลางสนามรบแล้วพุทธเจ้าค่ะทำไมเสด็จพี่ไม่ปรึกษาก้าวกระหม่อมก่อนแล้วพุทธเจ้าค่ะแต่พี่เป็นกษัตริย์นะ ขอได้ชัฟาบาทกำลังมองสงสัยเหลือเกินว่าในแผ่นดินของพระองค์เนี่ยใครกันแน่ที่เป็นประมุขปกครองรัตนบัลลังก์ทอง หากแม้เป็นแผ่นดินก้าวกระหม่อมแล้วก็ก้าวกระหม่อมสั่งประหารชีวิตไปแล้วพี่ค่ะ ท่านสมิงพ่อมร ทำไมสมิงมัชชาอยากได้ใบเวรเมืองคืนใช่ไหมของข้าก็อยากได้ถ้าอยากได้เอามาเอามาเจ้าพี่มันมากเกินไปแล้วนะพี่คะเจ้าพี่ต่อหน้าพระพักมันจะไม่เกรงใจเลยพี่ค่ะแล้วชีหน้าว่าตวาดใหญ่น้องสัญชาติแสนชั่วเจ้าพี่มากเกินไปแล้วนะพี่คะที่ต่ำมาทำตัวไม่รู้เงาหัวหรือนี่ตัดหัวไปย่างเลยพี่ค่ะมึงมาใช้เสียงออกสิทธิ์เกรงใจสักนิดก็ไม่มีจะมากเกินไปแล้วนะใจเย็นๆของเดชะประเทศทางฟังอนุชาจะทำนี่พี่ทำได้ใจดำพี่มาเอ่ยนำแบบนี้พี่ลืมการดาสุภาวดีใหญ่เสด็จพี่หลงผิดมองแล้วก็รู้ดูจริตหน้าตาไม่ผิดกับพี่มากไปแล้วนะหยุดนะเจ้าหยุดคำพูดของเจ้าบัดเดี๋ยวนี้มองแล้วก็รู้ดูจริตหน้าตาไม่ผิดกับพี่นี่พี่ทำได้ไม่สร้างซาไม่ลืมแก้วตาราตรีเจ้าอย่าพูดอย่างนี้นะหยุดวาจาของเจ้าบัดเดี๋ยวนี้สอนดูละว่าขอเดชะทรงได้โปรดอภัยโทษมีพลกล้าวต่อหน้าพระพักตร์องค์จอมเจ้ามันยังคิดห้าวขนาดนี้ถ้ามันไรโทษอาญาจะกลับหงสาวดีกลับเนาะพระไทยเย็นๆก่อนเดี๋ยวพี่จัดการให้กล้าผมฉันด้วยไม่นะเสด็จพี่มึงไม่ให้เกียรติมาเหยียดกันมาใช้สันดานกระด้างอารมณ์โมโหเพราะมึงอ้อหังมาร้ายอย่างขยี้มึงอยู่ไม่ได้ต้องไร้แผ่นดินฟังไว้ให้ดีนับจากวันนี้เป็นต้นไปมึงกับกูตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้องกูขอสั่งข้าวไม่ให้กินแผ่นดินไม่อยู่ออกจากเมืองกูไปมึงอยู่ไม่ได้ต้องไร้แผ่นดินไล่ออกจากถิ่นทันทีไปซะเสด็จพี่ให้รู้เสียบ้างว่าไผเป็นไผ ตอนนี้วัดนี้กูคุมไปไหนก็ไปสมิงมัชชะไม่ได้การแล้วเรื่องนี้ต้องไปบอกกับพระพี่นางสุ
สุภาวดีจะดีกว่า ร่วมส่งสายใยสาระสำคัญในท้องเรื่องโอรสพเนจรพบบทบาทการแสดงจากแมงปอคุณแม่ของน้องป่านปานชีวาครับท่านผู้ชมแม่พิมพ์ของชาติที่รังสรรค์ความรู้ความสามารถให้กับน้องป่านปานชีวาพบกับนางเอกแมงปอครับท่านผู้ชม บนแท่นประทับพระที่องค์มเหสีกษัตริย์สมเป็นราณีนางนาถจะยุระยาดย่างเยื้องพระไทยเพื่อแผ่เพื่อแผ่สมกับเป็นแม่สีเมือง พระพี่นาง อนุรักษ์ยายน้องเข้ามาหาพี่ด้วยน้ำหูน้ำตาเช่นนี้ เกิดอันใดขึ้น พระพี่นางพุทธเจ้าค่ะณตอนนี้เสด็จพี่อนุราชได้ไล่ก้าวกระหม่อมออกจากเมืองแล้วพุทธเจ้าค่ะ ทำไมพระองค์ท่านถึงไร้เหตุผล มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเสด็จพี่จะมอบใบเวียนเมืองให้กับสมิงมัชชาก้าวกระหม่อมก็ไปขวางเอาไว้ทำให้เสด็จพี่ไม่พอใจ ก็เลยไล่ก้าวกระหม่อมออกจากเมืองพุทธเจ้าค่ะ เอาอย่างนี้เจ้าไม่ต้องไปไหน พี่ฟังความเช่นนี้ พระองค์ท่านนั้นทำผิดไม่ถูก พี่จะเป็นฝ่ายไปพูด จะไปเจรจาดูสิจะหลงผู้หญิงเช่นนี้ แล้วมาไล่น้องออกจากเมือง ไม่ได้ เจ้ารอพี่อยู่นี่ พี่จะไปเอาความ ไม่นะพระพี่นางช้าก่อนพุทธเจ้าค่ะ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในพระนคร เมื่ออนุรักษ์ถูกขับไล่พระพี่นางอย่างสุภาวดีจะทน และแก้ไขเหตุการณ์นี้อย่างไรครับท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างสุรเทพินที่จัดการให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้า แล้ว พี่หม่อมฉันนะขอบพระทัยเจ้าพี่มากนะเบคะ ไม่เป็นไร ถ้า เลย หาก จ้ะ ว่าเจ้าพี่อนุราชนะไม่เป็นดักสักคนหนึ่งนะหม่อมฉันและเจ้าพี่สมิงมัชชะนะคงจะต้องกลับบ้านกลับเมืองคงไม่อยู่ที่นี่แล้วแหละเบคะ อย่าไปไหนเลยนะ อยู่กับพี่นี่ ถ แห วา ละ ยพระพรเพคะ นะรู้ไหมอยู่กับพี่อย่างนี้ อย่าไปไหนเลย หม่อมฉันก็ไม่อยากนะยังอเราะฉอเลาะ นี่พี่ว่าวัน ข นี้ วาไม่เห็น ถวายพระพร จะพาเจ้าไปเล่นสงกรานต์สักหน่อย ว่าแถวนี้เขามีเล่นสงกรานต์เดี๋ยวพาไปเข้าสารนะถนนเข้าสาร หม่อม ค ฉัน น อยา เย ก อะ ไป ดี หม่อมฉันอยากไปเจ้าที่ ถนนข้าวสาร หม่อมฉันไปหน่อยนะเบคะ ยุคนี้รุ่นนี้เขาคงจะปะแป้งหรอกนะ ถวายพระพรเพคะ อะไร แหม เนี่ย ออล้อฉอล้อกันเหลือเกิน เข้ามาได้ยังไงสภาวดี มารู้เช่นเห็นชัด นี่หรือว่าองค์กษัตริย์มีศักดิ์ กอดกันกลมเลยนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆทั้งเมียหลวงเมียน้อยเลยใจเย็นๆใจ เจ้า เย็น พี่ช่วยหม่ ว่า อ ยั ม งไง ฉันด้วย สุราเทพิน กลัวจะออกสันควนแขวนไปหมดแล้วเบคะ ๆไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่จัดการให้ นี่หรือกษัตริย์มีศักดิ์ อะไรเนี่ยสุภาวดี แม่มาหลงหลบคบชูรักทำเป็นมากๆตัณหา เอ้าทำไมมา ไม่ ว่ากัน หึ แบบ ง นี้ ไม่ อ่ะ หวง นี่ไม่หึงนะ ไม่ได้หึง อันนี้ไม่หึง ไม่หึงแน่นะ ใช่ไหมเนี่ยฉันไม่ได้หึงเลย ไม่หึงแน่นะ ขนาดเนี้ย ดีนะกูโสด ไม่หึงไม่หวง แต่ใจมันหาย ใจเย็นๆก่อน ไม่ใช่ ตลาดอารมณ์มาทำนางพลอดกอดกันก็ฉันกลัวพี่แถมยังมาทมปัญหา นี่คงหลงเสน่ห์อีนางจรที่มันใช้มนต์มายา
หยุดคำพูดเจ้าเดี๋ยวนี้นะสุภาวดี แล้วหม่อมฉันจะพูดไม่ถูก เห็นว่าหม่อมฉันแก่แล้วใช่ไหมเพคะถึงลงอีรังหน้าหวานนี้ทั้งที่มันเป็นคนต่างเมือง เจ้ามาทำไมเนี่ย ดูสิทะเลอารมณ์ลายดูถูกองค์ชายยอดชู ตายจุ๊บพี่ ว่าไงจ๊ะ สุรเทพินกู โอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่อยู่ตรงนี้แล้วเจ้าไม่ต้องกลัว ถาม อะไร ว่าเสร็จเรื่องเสร็จราวแล้วเจ้าพี่โอนเงินค่าขวัญก็ให้หนูเลือกแต่ได้ไหมแม่ขอพูด นะเดี๋ยวพี่โอนเอาไว้เดี๋ยวสุภาวดีอยู่เฉย ก็พระองค์ท่านยังพูดกับหม่อมฉันไม่รู้เรื่องเลย เรื่องของอนุราชพระองค์ไล่ออกจากเมืองเป็นความจริงหรือไม่ ๆนี่เดี๋ยวเจ้ากับพี่ต้องคุยกัน อยู่เฉยๆก่อน ตายแล้ว สุรพินไม่ต้องกลัว ดู นะ สิทะเลมาลมลายดูถูกองค์ชายยอดชูสมควรหรือไม่ทางใจพวกโมแม้ช่างผิดถูกปัญหาเมียก็รู้ว่าเป็นผู้แพ้ ว่าไงจ๊ะ เห็นไหมมีแต่น้ำตา โอ้ไม่ต้องร้องนะ เอากระมังไม่ยันหรอก บ้านสายทองเริ่มวุ่นวายแล้ว เนี่ยตัวดี ดีก็บอกไม่มีเมียนะพี่ค่ะ ทำอายขายหน้านิดน้องอย่ามาโนอายผู้ชม วัดพอเขานั่น จะอายทำไมเมียหลวงเมียน้อยเขาตบตีกัน มันเป็นเรื่องปกติ ในเมื่อคนกลางมันไม่มีความคิด เจ้าไม่อายเขาบ้างหรือไงแล้ว มัน เนี่ย ฉันไม่อาย เจ้าพี่หม่อมฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน ใจเย็นๆ เจ้าพี่สุภาวดีมาถึง ก็มาว่าหม่อมฉันชดก็หล่อนไม่เป็นไร ถ้าหากว่าไม่เลือกก้าวหม่อมฉันก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่เลือกก้าวหม่อมฉันจะไปเล่นสงกรานต์อย่างนี้เลยเจ้า โอ้ พี่ โอ้ ตายแล้ว ใจเย็นๆเดี๋ยวไปพร้อมพี่ เดี๋ยว หม่อม พี่ ฉันรอ ไป แล้วเนี่ย อย่าไป ตุ๊กหน้าประตูเต็ม อย่าไป เลย คนเดียว ห นะ ล่อน เดี๋ยว ขึ้นตุ๊กแล้วให้เขาไปเทเอาเลย เจ้าพี่ ทำอายขายหน้า น้องอย่ามาโนอายผู้ชม วัดพอเขานั่น ไม่อาย เมียหลวงนั่นหรือนะมาดื้อรันมาด่าว่าการแก่งกล้านี่ยกปัญหา นี่ว่าเรื่องหอย นี่น้องอายอยย้อยหยดหอย หม่ น้ อ อ ม ง ฉันเดอะเบสอยู่แล้ว ตายแล้ว เช่นคองปอดมีทั้งสดสู้ซา โอ้ยเปรี้ยว ทำ ปา ไม ก เธอมันหอยหลอด ราคาย อ ดี ด ออก อร่อย สมควรถูกปล่อย ขึ้นรา ตายแล้วพระองค์ท่าน สมน้ำหน้า เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ ใจเย็น ฉันไม่ได้เป็นใคร ๆใจเย็นๆนะ อันนั้นหอยอร่อย อันนี้หอยหลอด ใช่ แม่มากระทบกระเทียบเปรียบไปว่าเรานั้นเคยเหมือนคนขายหอย พระองค์ท่านพูดเช่นนี้ ทำไมเลย อันนั้นหอยอะไรนะเพคะ นี่หอยนางรม หอยนางรมหม่อมฉัน หอยหลอด กดราคาหน้าดูเลยแม่ หอยนางรมกิโลหนึ่งหลายร้อย เรา2 ตัว เลข2 หลักพระองค์ ใช่ ท่าน ก้าวหม่อมฉันเอาหอยนางรมสุราษฎร์ธานีด้วยนะเพคะ หอยตัวใหญ่ เปรียบไปว่าเรานั้นเคยขายหอย ไอ้หอยยังว่า น้องก็เห็นอยู่บ่อย ทำไม แต่ว่าคงเคยหอย ยังว่าแม่หล่อนนะคงเคยหอยเพกเคยขายไหม เจ้า คะ พี่ ว่ายังไง เคยขายแน่ๆ เคยขาย ฉันไม่เคยนะแม่คะ เคยแน่ๆ เคยทำไหม ไม่เคย เอาเหรอ เคย ไม่ สองครั้งเองอะ เฮ้โถนี่ หล่อนคงจะหลา
ย็น อยู่ที่ตลาดการค้า แม่จ๋าแม่เป็นเมียหลวงใช่ไหมขอใช่ไหม เดินไป เรียกเรตติ้งซะด้วย เดินไปสมิธเดี๋ยวก็ตกเวทีหรอก ตบมือให้หน่อย คุณนายคุณนานั่น ฉันเสียงดัง รับรองว่าณที่นี้ เดี๋ยวก่อน ไม่มีเมียน้อย เดี๋ยวขอหาเสียงบ้างนะคะ หนู ซื้อ ดู ต่อเลยใช่ไหมแม่ หนูดูให้ดีนะ แม่ซื้อคนไหน คนนี้ใช่ไหมแม่อวบอึมถึงจะเป็นหอยหลอดก็กินอร่อย แม่จ๋า แม่ปากดีมายุชาวบ้านก็ตีกันนะ จริง ๆ แล้วหนูเป็นเมียน้อยแค่ในเรื่อง แต่ว่าชีวิตจริงหนูยังโสดนะคะ นี่เมียจ๋าเมียจ๋าเขาเรียกเสียงปรบมือเราไม่ต้องเรียกเสียงปรบมือเราเรียกแบงค์ร้อยอย่างเดียวก็พอ จะได้ไหมล่ะ แบงค์20 ก็ยังดี ปรับมาให้เมียน้อยสักหน่อย โอ้โหเป็นไงเอ้ยพี่ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยดัง ข้างหลังมีเว้ยข้างหลังมี มี นู่น เสียงหุ่นข้าวโพดคั่วป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะ นี่ ป๊อกแป๊ะ คนไหนที่ตบมือให้เมียน้อยขอให้กลับบ้านไปเจอเมียน้อยอยู่บ้าน แต่พี่ว่าคนข้างหลังน่ะมีเมียน้อยเนี่ยแหละปบใหญ่เลย ตบใหญ่เลย ตบมือให้หนูกันเสียหน่อย จะตบอีหลายมารยาเจะพี่ อะไรกันเนี่ยเอาเอ้ย ฟาบาทห้ามดิเพื่อน ห้ามเลย เมียฟาบาทก็ห้ามเองดิไม่ใช่ ไม่ห้ามเลยเนี่ย ไม่ใช่เมียกระหม่อม โอ้ยเอาเอาใหญ่แล้ว บ้านชายทองวุ่นวายแล้ว ไอ้เจ้าพี่ช่วยหน่อยดิเอายังไงแล้วเนี่ย ฟาบาทห้ามหน่อยใช่ไหมล่ะ โอ้โหเอาจะห้ามยังไงวะเนี่ยเอาเดี๋ยวโอ้โห สู้เขาน้องสู้เขาอย่ายอมฟาบาท เจ้าพี่ช่วยบอกฉันนะเด็กมาส่งไหมคะเจ้าพี่โอ้โหเลือดไหลเป็นกองเลยอะเจ้าพี่ สุภาพดี หม่อมฉันไม่ได้เจตนาไม่เคยมีเจตนาที่จะทำร้ายพระองค์ท่านขอโปรดประทานอภัยด้วยเพคะ แค่เรื่องแค่นี้คือจะเอาชีวิตกันเลยอย่างนั้นหรือ มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่ใช่หรือเพคะพระองค์ท่านไล่น้องชายไล่อนุราชออกจากเมือง พระองค์ท่านเนรเทศน้อง อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล็กเหรอกับอีแค่ใบแวนเมืองคืน ในเมื่อพวกนี้เป็นเฉลย ก็สมควรที่จะเป็นเฉลยตึก ขอเดชะฟาบาทก้าวกระหม่อมอยากจะกราบทูลอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เห็นว่าฟาบาทกำลังหน้าฝืนหน้าขวานแต่เรื่องนี้สำคัญจริงนะก้าวกระหม่อมมีเรื่องสงสัย เพราะว่าหมู่พวกอมาราชมนตรีเนี่ยเห็นพระอนุชาพระองค์ท่าน เดินทางไปที่ตำหนักส่วนตัวของฟ้าหญิง บ่อยๆก้าวกระหม่อมสงสัยว่า ลูกในท้องเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ลูกของฝ่าบาท ปากไปเลยนะ อาจจะเป็นลูกน้ำฝนบนน้ำท่อก็ได้พี่หรอ นะเพคะไม่เคยจริง เจ้าพี่อนุราช ไม่มีมูลหมาไม่ขี้หรอกพี่หรอ เรื่องเนี้ยหม่อมฉันสุรเทพินนะพอรู้มาอยู่บ้างแล้วอะแต่ก็ไม่อยากพูดไม่อยากให้ผัวต้องไม่สบายใจไม่เคยจะพูดจะปิดปากออกมาเลยสักนิดเดียวจะไม่ไปค่ะพระองค์ท่านอย่าเสียอกเสียใจไปเลยนะไปค่ะถ้าหากว่าเด็กในท้องของสุภาวดี จะไม่ใช่ลูกของเจ้าพี่ แต่คงจะเป็นลูกของพระอนุชาของเจ้าพี่ อย่าเสียใจไปเลยนะพี่ค่ะเจ้าพี่ สิ่งที่ ปากไปเลยนะ เจ้าต้องหากที่ต้องหยุดวาจาสุภาวดี สิ่งที่เสด็จพี่สมิงมัชชาสุรเทพินพูดมา พี่ก็พอเข้าใจ ที่เจ้าเข้าสู่ตำหนักส่วนพระองค์ของเสด็จพี่ เพราะว่าเจ้าอนุรักษ์ไปฟ้องเจ้าใช่ไหมเรา มันเป็นเรื่องจริงที่พระองค์ที่น้องชายเข้าไปบอกหมอมฉัน แต่ด้วยเหตุนี้มันก็เป็นเรื่องของการบ้านการเมืองหมอมฉันไม่เคยคิดที่จะทรยศพระองค์ท่าน น้องชายแค่มาบอกว่า พระองค์ท่านเนรเทศเขาออกจากเมือง ด้วยเหตุที่ว่าแย่งใบเมียแวนเมืองคืน ก็เพราะเหตุนี้ไงเล่ามันทำให้พี่เริ่มเชื่อ
ว่าเจ้ากับอนุรักษ์ต้องมีความสัมพันธ์กัน ไม่ ในเมื่อพี่เลี้ยงเจ้าดี เจ้าไม่ชอบ เพราะฉะนั้นท่านพี่สมิงมัชชะ รับได้ข้าวพระเจ้า รับคำสั่งและปฏิบัติตามเล่งจิกกะลาหัวอิสุภาวดี ไปตัดหัว รับได้ข้าวเสียใจด้วยนะพระเจ้าค่ะฟ้าหญิงช่วยบอกได้จริงๆเคราะห์หามยามซวยใครก็ช่วยไม่ได้ เชิญพระเจ้าค่ะ ว่ามันมีพวกมารร้ายอยู่ในเมืองไงในเมื่ออยากจะตาย เราก็ไม่กลัวตายหรอก ดวงฟ้าหญิงไม่ดีเองตอนนี้ฟ้าหญิงจะตายแล้วก้ากระหม่อมให้เวลาฟ้าหญิงแหล่ลาตาย5 นาที เสียเวลาลิเกเล่นเร็ว ฟ้าหญิงไม่แหล่ไหนแล้วไม่แหล่ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป ที่พระองค์ท่านพูด มันก็อาจจะจริงก็ได้ ในเมื่อพระองค์ท่านตัดสินประหารเรา เจ้าอยากจะฆ่าก็ฆ่าเลย คอยนะฟ้าหญิงกล้าวกระหม่อมเองเป็นเพชฌฆาตอยากจะขอขมาต่อฟ้าหญิงหรือว่า นับตั้งแต่ข้าพเจ้าลงดาบฟ้าหญิงแล้วอย่าได้จองเวรจองกรรมกับข้าพเจ้าอีกให้หมดสิ้นกันณชาตินี้ ในเนี้ยเขตวัดเขตวาเราขอสาบานไว้เลย ไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าเราจะจองเวรจองกรรม ก้าวกระหม่อมบอกกลัวดอกพระเจ้าค่ะปากดีอย่างงี้งั้นก็อย่าอยู่เลยตายเถอะเป็นไรไม่ฟ้าหญิง ยิ่งปวดท้อง ห้องน้ำอยู่ทางโน้นพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่ขับขายขับข่าวว่าจะคลอดลูกโอ๊ย โอ้ยฟ้าหญิง จะมาคลอดอะไรตอนนี้พระเจ้าค่ะก้าวกระหม่อมไม่ใช่หมอทำคลอดนะพระเจ้าค่ะไม่ใช่หมอตำแย ในเมื่อพระองค์ท่านสั่งกุดหัวหญิงคนเดียว ลูกก็ต้องให้รอดไหม อ่ะถ้างั้นก็นึกซะว่าทำบุญก้าวกระหม่อมให้โอกาสฟ้าหญิงคลอดลูกก่อนพระเจ้าค่ะ เจ็บท้องลองควร หมอ เฮ้ย หม ล อ อง ก็ไม่มี ควรด่วนใจคลอด ลูกเอ๋ยจงอยู่รอดปลอดภัย จะคลอดหรือยังพระเจ้าใกล้จะหมดเวลาแล้วฉันด่าโดยไปกระสอบปุ๋ยไปเลย เบ่งแรงไปหน่อย โอ้ยแบ่งดีละนาดไม่ล้ม เบ่งแรงไปหน่อยเถอะค่ะ เบาๆบรรยังไม่ฟ้าหญิง ดีละนาดไปคว่ ขอดูหน้าลูกหน่อยนะ ำโอ้โหฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ ฮะ ตอนนี้ก็กระหม่อมให้โอกาสแล้ว เด็กก็เปรียบเสมือนผ้าขาวที่ไม่รู้เรื่องของผู้ใหญ่ แต่ผู้ใหญ่อย่างฟ้าหญิงก็ต้องตายไปก่อน เดี๋ยว ทำไมคลอดกระปิกระปอยจังพระเจ้าค่ะ เหมือนจะเหลืออีกคนนะ ยังเหลืออีกแล้วค่อยๆฟ้าหญิง ค่อยๆนะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวไปโดนตะโพนแตก พอหญิงคลอดอีกคนนะ โอ๊ย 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 อ้าววันนี้ไปทะเลาะกับลมเบ่งหรือเปล่าฟ้าหญิง เบ่งจะหน้าคว่ำเลย โอ้ฟ้าหญิงลูกฟ้าหญิงไม่ตัวเล็กๆเลยเว้ยครับ คนที่สองลมค่อยอ่อนหน่อย ไปอยู่ในท้องฟ้าหญิงได้ไงทั้งสองคน ฮะ ฝ่ายหญิง ลูกเทวดา ลูกเทวดา ท้อง เนี่ย แฟบ แต่ตอนนี้เทวดาก็ช่วยไม่ได้แล้ว อย่าอยู่เลยเนี่ยตายเถอะอันแน่ นางหลบมาพุทธเจ้าค่ะ และความจริงก็เปิดเผย พระองค์ท่านนี่เอง แบ่งหลานให้ก็ เป็นพ่อของเด็กในท้องของฟ้าหญิง จริงอย่างที่เขาพูดกันจริงๆด้วย นางหนีไปพุทธเจ้าค่ะ ตัวดีๆนะ อ๋อนี่คิดเทครัวพี่ชายตัวเองเหรอไม่ใช่เหรอ คนอย่างกูไม่ทำสิ่งอะไร จังไรอับปีเช่นนั้นหรอก ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ วันนี้ก็กระหม่อมจะส่งข้อให้ไปอยู่กับยมบาลเขาบ้าง
ฝ่ายหญิง ปล่อยหญิงไปเถอะนะ จะไปไหนไหมอ่ะ หญิงก็จะหนีสิ อยู่ทำไมอะอยู่ก็โดนกดหัวสิ ฝ่ายหญิงจะรีบหนีไปไหนพี่คะฝ่ายหญิงก็กระหม่อมเป็นคนให้โอกาสเสมอ ตอนเนี้ยฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาจากนอกเมืองเนี่ยไกลพอสมควรแล้ว ไกลพอที่จะไม่มีใครรู้ใครเห็นแล้วก้าวกระหม่อมจะไว้ชีวิตฝ่ายหญิงก็ได้ จริงเหรอ ท่านจะไว้ชีวิตเราจริงเหรอ พร้อมด้วยกับราชบุตร แต่ก้าวกระหม่อมมีข้อแม้ ถือว่าเอาบุญข้อแม้อะไรก็ว่ามา ข้อแม้ข้อเดียวฝ่ายหญิงยังสะยังสวยอยู่ ยอมเป็นเมียก้าวกระหม่อมตรงนี้ก่อน อย่าขาย มึงตบหัวไม่ตายยังวะฝ่ายหญิงหากแม้นฝ่ายหญิงตายแล้วก็ขอให้ร่างของฝ่ายหญิงเป็นเหยื่อของแรงกาณสถานที่นี้ แต่ถ้ามึงยังมีลมหายใจแล้วก็มึงและราชบุตรอย่าได้อยู่แผ่นดินนี้ถ้ากูเจอมาเลยก็กูจะฆ่าแม่ทั้งโคตรเลย โอ๊ยปวดหัวจังเลย โอ๊ย นี่ที่ไหนเนี่ย จริงสิ ลูก ลูกของหญิงล่ะ ลูก เอ๊ะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ๊ยปวดหัว โอ๊ย โอ๊ยปวดหัวจังเลยโอ๊ยนี่ไงลูก เจอลูกแล้ว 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 หญิงมี2 ลูกอะมี2 ลูก ลูกอีกลูกล่ะ ลูก พ่อพี่น้อง ไม่ต้องกลัวนะลูก เดี๋ยวจะรับเลี้ยงเจ้า และจะตั้งตำแหน่งให้เจ้า สูงส่งกว่าพ่อของเจ้าเจ้าไม่ต้องกลัว ความดีกระเดือง ให้ของเมืองอาดานพูดช่องเอ่ยขานลานข้าสร้างความยิ่งใหญ่ให้ใครร้องยาเมื่อเอ่ยภาษาเสียดสีตั้งชื่อลานข้าว่าทิเบตให้โตไปเกลียดเพศสตรีไปลูก เป็นยังไง รับหวานๆได้ไหมนะละนาดน่ะโอ้แล้วขึ้นตอนไหนวะน่ะขอกราบใครอะน่ะพระเอกจะร้องเฉิดฉายสักทีนั่นน่ะนิดเดียวเองให้มันจะร้องอยู่แล้วนะแม่ดูที่หน้ามาขวางกันจะได้ขออีกทีได้ไหมฮะขอวิงวอนกราบไหว้
มื่อคืนเนี้ยเหรออ๋อพอปลอจ๋าดูด้วยนะจ๊ะคนบงคนบ้าอย่าให้ขึ้นมาบนเวทีลิเกนะ ไม่มาแล้วใช่ไหมอาจารย์สั้นๆเลยโอ้โหมันก็สั้นไปโอ้ยอาจารย์เนาะขอหวานๆหัวขอกราบกรมไม่ต้องไปเลยโอ้โหคุยกันก่อนเนี่ยโอ้โหร้องให้ทำไมแล้วเราเอาลูกฟาดเลยน่ะมาอยู่นี่ไปอยู่นี่นั่งเอามือมาขวางทำไม ขายังไงอะใครเนี่ยมาจากไหนมาจากข้างหลังมาจากข้างหลังโอ้ใช่เห็นเมื่อกี้ก็เห็นวิ่งอยู่เมื่อกี้เอาหัวเลาะไปใจอีกแล้วสงสัยจะบ้าวะยายคนเนี้ยมีลูกด้วยฮะเหนื่อยมีลูกด้วยมีลูกด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหลูกชายมีกี่ลูกแล้วมี2 ลูกฮะก็เห็นอยู่ลูกเดียวนี่มี2 ลูกยังมาเถียงเด้มันมี2 ลูกอ่ะเขาบอกว่ามันมี2 ลูกยังมาเถียงว่าเหลือลูกเดียวได้ยังก็มี2 ลูกอีกลูกนึงไปไหนก็ไม่รู้เอาโอ้ยรับอารมณ์ไม่ทันเลยเว้ยมีลูกเดียว2 ลูกใช่ไหมอ้าวปวดหัวอีกแล้วปวดหัวเอาไงเล่าไม่สบายหรือไงล่ะแม่คุณอ้าวตกใจอะไรวะนะที่นี่ที่ไหนเนี่ยอ้าวแล้วกูคุยกับใครวันเนี้ยนี่หญิงนะวิ่งหนีเพราะว่าหญิงกำลังจะโดนประหารชีวิตกำลังจะโดนโอ๊ยปวดหัวลืมอีกแล้วกูจะรู้เรื่องไหมแล้วเนี่ยเอาอย่างงี้หนูเดี๋ยวไปอารมณ์ไหนของมันล่ะเฮ้อหนีจอดได้ดีใจบ้าไปด้วยกันในคืนนี้เอาร้องไห้ยิงมี2 ลูกทำไมลูกเหลือลูกเดียวมีเหลือลูกมี2 ลูกโอ้ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้กินข้าวกินปลามาหรือยังกินข้าวไม่ได้กินยังไม่ได้กินเอางี้นี่ในครัวมีกับข้าวอร่อยเข้าห้องน้ำมาแล้วไม่ได้ให้ไปกินให้ไปกินข้าวก็บอกว่าเข้าห้องน้ำมาแล้วไม่ได้ปวดท้องก็ไม่ได้บอกว่าปวดท้องบอกให้ไปกินข้าวพูดไม่รู้เรื่องห้องน้ำว่างไปดูไหมเล่าห้องน้ำไปทำไมอ่ะอยู่ข้าวใครเขาให้ไปกินข้าวในห้องน้ำไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องมึงบ้าปะวะเนี่ยเอากูมาออกกับใครวะเนี่ยนั่นหัวเราะหรือตดเลยนั่นน่ะเอาเนี้ยไปกินข้าวแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเลยอยู่ข้างๆกันเลยหรือจะเอาข้าวไปกินในห้องน้ำก็ไม่ว่าอยู่ในครัวกินได้ไปนะเดี๋ยวดูลูกให้ตำรวจไม่จับใช่ไหมไม่ตำรวจไม่จับเพิ่งปล่อยมาตอนนี้กำลังเสียวว่าจะโดนล็อกล้อไม่โดนหรอกคณะกรรมการเขาเคลียร์ให้แล้วจริงเหรอไม่รู้กลับไปค่อยรู้มีใบสั่งมาเคลียร์กับเจ้าอาวาสเดี๋ยวจ๋าจ่ายเอาไปกินข้าวอยู่ในครัวนะลูกนะไปลูกไปหาข้าวกินนะโอ้โหเวรกรรมเนาะแม่เนาะคนเราเกิดมาสติฟั่นเฟืองเนาะไม่รู้ว่าไปเจอเวรเจอกรรมอะไรกันมาก็เหลือแต่ไอเด็กน้อยผู้ชายคนนี้แหละเนาะเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีก็ไม่รู้นะไอเราก็ชื่อสีชนเราชื่อสีชนเหรอจะตั้งชื่อให้เด็กก่อนแล้วกันเนี่ยพระเอกเลยนะแม่นะจะขอตั้งชื่อเด็กว่าชาตรีพอจบฉากนี้เด็กโตจากนี้พบกับเรกประจำทีมงานครับโอบารมีครับวันนี้ให้เกียรติมาร่วมแสดงเป็นชาตรีสินไทยน้อมใจไว้ทันรับสงกรานต์มาชมลิเกน้องปานมอบไว้อย่าได้ว่าเว
มลิเกกราบก้มชมกัน เล่นกลางกรุงสยามมาทาบทามผู้ชมทุกชั้นให้ดีเลิศจันลงลือลั่นลิเกร่วมกันอยากก้าวไกล ไอ้หนูเสียงเบาๆหน่อยลูกไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องชมการไร่รำและขับร้องโดยโอพระเอกโอบารมีครับ กราบหลวงพ่อนำพาด้วยบุญญาพาห่วงใยอริยสงฆ์ยังเลื่อมใสเชิดชูสินไทยด้วยใจศรัทธาถ้าเข้าระยังนวนิยายนี่ผมเป็นใครครับคุณนายคุณนาท่านมองชี้แจงมา บอกในเวลาให้รู้ได้เลย โอ้ไม่ร้องลูกไม่ร้องให้ทันหมดโสกี เสียงดังซะด้วย รับประเพณีสงกรานต์เล่นแบบสนุกสนานนอบน้อมให้ท่านหมดโสกีรับประเพณีสงกรานต์เล่นแบบสนุกสนานนอบน้อมเล่นกันให้สุภาพอยู่ในคราบเพียบพร้อมกฎรัฐบาลก็เกลี้ยกล่อมจิโกงเติมโตแล้วเรา แต่เขาไม่รู้ยังเลี้ยงดูดุดบิดาอะไรนะครับ เสียงเบา เสียงเบาๆเลย ๆเลี้ยงน้องอยู่ โอ้โหเติบโตแล้วเรา แต่พี่เขาไม่รู้ โอ้ ยังเลี้ยงดูดุดบิดา ยืนใจกระตุก เขาตุกกระตา เดี๋ยวต้องเข้าเจรจานั่งโจ ผมมาไหว้พี่ ยังตีแพ้ทั้งดูแลแม่กันมา ทุกข์ใจไม่เบา ใครว่าแม่เรานั้นบ้า คอยข่มปัญหาโมโห แต่ผมน่ะโตแล้วพี่ผมนี้แพร่งพรายเลิกเด็กชายออกโชก นี่พูดอะไร เบา ทำไม ๆเลี้ยงน้องนะเนี่ยโอ้ ดื้อไหมล่ะเลี้ยงยากไหมล่ะ เลี้ยงไม่ยาก ไม่ดื้อไง ไม่ดื้อเลย กินเก่งปะเนี่ย โอ้โห แค่กินนมทุกวันนะแกไม่ต้องห่วงแล้ว แล้วแกมีนมหรือไงเล่า ก็ไม่รู้ก็เห็นพอสป้อนไปก็ดูดไม่หยุดเลยอะ โอ้โหจะกินทุกอย่างนะเจ้าคน กิ นี้ นทุกอย่างว่า อย่างนั้นไปแบบซ้ายทีขวาทีร้อนรนไปหมดเดี๋ยวก็ มันจะได้นอนหลับ อย่างนั้นเดี๋ยวเด็กก็กินหมูกระทะหรอก โอ้โหเดี๋ยวเด็กมันกินไก่ ชอบหมูกระทะ เป็นใครแล้วเนี่ย จำไม่ได้จริงนะน่ะ เอาเขาจะรู้จักกันเลย ดูสิตาข้างซ้ายเนี่ยเหมือนใครข้างขวาเหมือนใคร เห็นไหมริมฝีปากจมูกเป็นไง ดูดีๆสิดูดีๆจะมาเหมือนกันไหมเนี่ย โอ้โหนี่ชาตรีเหรอ ฉันโตแล้วเนี่ย
ชาตรีเหรอเนี่ย ลิเกเราเล่นไวเล่นดึกเดี๋ยว โอ้โห แม่ง่วงนอน โตแล้วใช่ไหม โตแล้วอ้าวแล้วพอโตแล้วโยนแบบนั้นเลย โตแล้วก็ปล่อยแม่งมันเถอะ นี่ ฮะ ก่อนฉันจะโตแกโยนแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ย้อนแล้ว ดี เลี้ยง นะ ดี ถ้าแกโยนแบบนั้นฉันลำออกมาไม่สวยแน่เลย โอ้โหแปลว่าเลี้ยงดีไงลำสวยเลยเมื่อกี้ ก็นี่แหละ ได้พี่นี่แหละพี่ศรีชนที่เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งพ่อ ดูแลฉันชาตรีมาจนโต ไม่เป็นไร เอางี้ชาตรีเอ้ยสงสารนะที่มันเลี้ยงที่ไม่ใช่อะไรสงสารแม่แกนั่นนะ ความทุกข์นั่นแม่วิกลจริตโตมาด้วยความยากจนยากลำบาก นั่ นะ นนะเจ้า ก็ยังไม่มีเงินที่จะพาแม่น่ะไปหาหมอดีๆรักษาแม่ให้หายว่าแม่มีเบื้องหลังความทุกข์อะไร จนทำให้สติแม่น่ะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบนั้น บางทีเหมือนจะมีมาสักพักก็หาย มาเป็นพักๆ มา ลย เป็นพักๆเอางี้ไม่เล่าชาตรีเอ้ย ยังไง ไอเราก็เป็นคนไม่มีการศึกษานะเนาะ ใช่ เราไปหางานทำข้างนอกไหมเล่า ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะพี่ อ๋อ อยากจะเก็บเงินสักจำนวนหนึ่งให้ได้มากพอ ที่จะพาแม่น่ะไปหาหมอรักษาให้หาย เรานะมันเด็กกระตันยูเจริญลูก เพราะ ทำอะไร ชีวิต ก็เจริญ ของฉันทั้งหมด ฉันยังไม่คิดเรื่องครอบครัว คิดว่าสักวันหนึ่งน่ะถ้าบุญพาวาสนาเนื้อคู่เกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่หน้าที่สำคัญที่สุดก็คือความกตัญญูที่ฉันจะหางานทำแล้วรักษาแม่ให้หายให้ได้ ได้ยินแว่วๆว่าตลาดเขาก็จะรับสมัครงานน่ะเดี๋ยวไปดูเอาที่ตลาดแล้วกันจะได้มีเงินมีทองไปรักษาแม่เด็กกระตันยู เร่งหางานทำตอกย้ำหน้าที่ความกตัญญูที่มี เลี้ยงแม่ เด็กดี เร่งหางานทำตอกย้ำหน้าที่พระคุณที่มีเลี้ยงแม่ นี่ก็สงกรานต์สงสารแกอดทนกับความท้อแท้อุโท เอาหน้าไม่เป็นไรชาตรี พระคุณเพิ่มพูนพระคุณตีแผ่มอบใจไว้แด่มารดา อยู่ในคันอันล้ำค่า เลี้ยงดูลูกมา อักโคงรีบเข้ากรุงเทพเราคงเก็บเงินถึง ถ้าเราไปพึ่งวัดโพ นี่แหละ เดี๋ยวไปดูเอาวัดโพแล้วกัน หางานทำถ้าไม่มีเข้าหาหลวงพ่อวัดโพเลย ฝา นะ กนมัสการหลวงพ่อ ไปเถอะพี่ ไปหางานทำกันชาตรีเว้ย จากนี้นำพาทุกท่านครับพบกับนางเอกหัวหน้าทีมงานน้องป่านป่าชีวาครับหัวเดี๋ยวรับบทเป็นใคร เดี๋ยวรับชมกันได้ด้านหน้าครับ ตามมาด้วยนางเอกก็ได้ นางร้ายก็ดี นางโจ๊กดีมากๆ น้องไข่มุกสุดคาสินี สาวเจ้านันทพร อยู่บ้านภูทรไกลทาง เรื่องความเจริญหันห่าง แต่ก็ต้องปล่อยวางเอาไว้ ไม่มีทั้งแสง ทั้งสีไม่ต้องชิงดีชิงเด่น ไม่ทำเสียหายให้ใครเขาเห็น มาสร้างประเด็นว่าได้ ถึงแม้จะน้อ
พระสาวพระหญิง สาวนันทพรครับสาวชาวบ้านป่าที่อยู่กันทำมาหากินหาเช้ากินค่ำครับรับบทโดยน้องป่านปาชีวา นี่นันทพรเอาฮะแกโบกมือแล้วแกไม่ร้องหรือไงเล่าไม่ได้โบกจะร้องแล้วโบกทำไมทักทายคนข้างหน้าแหมเป็นนางโจ๊กมีมารยาทซะด้วยเราแน่นอนนี่ฮะวันนี้เนี่ยแกมาหาฉันถึงบ้านเลยใช่ทุกวันนี้นะแม่นะอ้อยแกนี่เสื้อกระเช้าสีเขียวยังอยู่อีกแล้วเนี่ยอยู่ตั้งแต่ลำน่ารักน่ารักคุณแม่ลายดอกก็อยู่จำได้ไหมแม่ไอตัวส้มๆเมื่อกี้แหละน่ารักที่สุดเลยทุกวันนี้ชีวิตของนันทพรเนี่ยเกิดมาตั้งแต่จำความได้ก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เลยมีก็แต่แกเนี่ยพี่ชนตะวันที่คอยเที่ยวมาเที่ยวไปคอยอยู่เป็นเพื่อนฉันตลอดแล้ววันนี้นี่พี่มาหาฉันถึงบ้านเนี่ยมีธุระอะไรฮะนี่วันเนี้ยวันสงกรานต์วันสงกรานต์จะชวนน้องไปเที่ยวอ๋อวันจะไปเที่ยววันปีใหม่ไทยใช่ไหมไปใกล้ๆวัดโพพอไปใกล้ๆวัดโพจำได้ว่าบ้านอยู่นครปฐมนะจะชวนไปเที่ยววัดโพพร้อมไหมไปเที่ยววัดโพใช่ไปก็ไปนี่รู้สึกว่าวัดโพเนี่ยเขามีลิเกเล่นด้วยใช่ไหมจริงเหรอสงสัยจะคณะดังนะเนี่ยคณะอะไรดังไม่ดังก็ดูหน้าเวทีเดี๋ยวเงียบกิ๊บเลยเขาดูกันในไลฟ์สดอ๋อไลฟ์สดเป็นหมื่นเลยคนอะเป็นหมื่นเลยเหรอผู้ปกครองเราก็น่าจะ 9,000 แล้วมั้งอีก 1,000 อะไรรู้ไหมอะไรอ่ะปีพาดนั่งดูกันเอง ดีๆอ่ะจะไปเที่ยวสงกรานต์จะไปเที่ยวสงกรานต์จะไปก็รีบไปปะขอฝากพี่น้องประคองหนูด้วยเถิดนะยังไม่ดังแถวหน้าฝากปานที่ว่าไว้ในอ้อมใจแต่งตัวสวยจริงลามาลาลิ้นติ่งเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลาวอนวิงวอนน้องพี่วอนวิงวอนน้องพี่วันนี้เชียร์ปานด้วยเถิดนะไปแกนันทพรและชนตะวันก็ชวนกันไปตลาดนำทุกท่านเข้าสู่ในวังหลวงพบกับนางเอกประจำทีมงานอีกหนึ่งท่านครับกับน้องจันเจ้ากฤตพรครับ วันนี้รับบทเป็นใครเรื่องเราวจะเข้มข้นขึ้นขนาดไหนรอรับชมกันครับตามด้วยนางเอกก็ได้นางร้ายก็ดีน้องโบนัสครับเรื่องราวกำลังเดินทางกันอย่างเข้มข้นความรักไม่หยุดแม่สุมายาที่เบตราชานิ่งเฉยทำไม่เอื้อนไม่เอ่ยใยไม่เปิดเผยเจ้าพี่ทำเฉยชาฉันว่าไม่ใช่เมื่อไรจะได้เลิกดีตายแล้วนั่งผิดที่เดี๋ยวโดนสุมายาด่าเป็นนางสนมกรมในช่างสุขใจเสียจริงรับใช้องค์ฟ้าหญิงเธอทูลทุกสิ่งสุขสีสวามิภักดิ์รักแท้ข้าหลวงมอบแด่เทวี
มายาเป็นคู่มั่นคู่หมายของเจ้าพี่ทิเบต ส่วนตัวฉันเองเนี่ยชื่อว่าสุวรรณหงษ์จ้า สุวรรณหงษ์ยังแกน่ะเป็นแค่ห่านก็พอแล้ว ทำไมพระองค์พูดอย่างนี้ล่ะเพคะ ก็มันดูจากหน้าก็เหมาะเป็นห่านอยู่เหมือนกันเราอะ เสียใจเพคะ ว่าของเรื่องของแกไปก่อนละกัน ตอนนี้เนี่ยนะ เจ้าพี่ทิเบตเนี่ยมั่นหมายกับฉันไว้นานมาก เจ้าพี่เนี่ยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอเพคะ จะเอายังไงก็ไม่รู้จะแต่งหรือไม่แต่ง คนสวยนี่มันช่างอาภัพเหลือเกินเนาะ มันนาซะด้วย เอาเรื่องจริง มั่นใจเพคะ พระองค์ทรงมีพระมั่นใจพคะ ไม่เชื่อถามแม่ด้านหน้า แม่จ๋าวันนี้สุมายาสวยไหมจ๊ะสวยเห็นไหมล่ะ งั้นตาดิฉันบ้างเพคะ ลองดู แม่ค่ะเอาแม่ไม่สนใจ เห็นไหมล่ะ แม่ค่ะ แม่ค่ะสุวรรณหงษ์สวยไหมคะ ใครสวยกว่ากันคะโอ้ อ๋อสวยอุ๊ยคุณแม่อยู่เป็นนะคะเนี่ย สวยเหมือนเดิม อ่ะนี่ เหมือนเดิมเลยนะ วันนี้ฉันมาถึงเมืองของเจ้าพี่ทิเบตแล้วอยากจะรู้จริง ๆ ว่าเจ้าพี่เนี่ยจะเอายังไงกันแน่จะแต่งหรือไม่แต่ง ตอนนี้ก็ได้เลิกงามยามดีแล้วเนาะ เพคะต้องไปคุยให้รู้เรื่องเพคะ จะทำยังไงดีนะให้เธอตอบรักฉันมาจะทำยังไงดีนะจะได้เธอร่วมชายคาพันจะนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ใจตะโกนร้องผ่านจนลั่น ยังไงเพคะ อยากแต่งงานกับเธอ แต่งงานเลยเหรอเพคะ อยากแต่งงานกับเธอ เอาไปค่ะเพคะ แนะนำบาทุกท่านครับพบกับพระเอกหนุ่มในทีมงานอีกหนึ่งท่านครับระบบโดยพระเอกหนุ่มทาราที่รักสิทธิ์คุณปอหรือขู่เอ็มครับ วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมแสดงกับน้องป่านปานชีวาครับ และดาวตลกคู่ใจ ดาวตลกสู้ซ่าเหินฟ้ามาแล้วจ้า เสียงก็หวานหวานแวว มาแล้วนะ โอ้โหเนี่ยมาเป็นไงล่ะ ติดขบวนสงกรานต์ใช่ไหม ติดนานไหม ติดโอ้โหติดกันอยู่ 2-3 ชั่วโมง เอาเดี๋ยวมาถึงแล้วก็ร้องหน่อย ที่เบตราชา มาแล้วแฟนจ๋าถ้าเล่นไม่ดีและน้องพี่อย่าดาโปรดช่วยเมตตาเสริมส่ง มองเห็นสินไทย แล้วอย่าได้ทับถม ช่วยเชียร์ช่วยชม อย่าชัง ระบบองค์ราชบุตรทิเบตครับ ราชบุตรอีกคนหนึ่งนะครับของ แกไม่ร้องหน่อยเหรอ อะไรนะ ร้องได้ไหม โอ้โห ไม่ต้องร้องละมั้งอะไรนะ ร้องใครนะ เอาสักหน่อยใช่ไหมสักหน่อย อยากมีเมียกับเขาสักคน สนใจไหมแม่ อ
หุ่นนี้หายากด้วย อยากมีเมียกับเขาสักคน แต่ตัวตลกอย่างผมมันจน เลยไม่มีเมียกับเขา คนไหนที่นั่งเคี้ยวหมาก นั่นแหละคือคนรักของเราเนี่ย เอาไว้ด้วย บอกเลยว่าไม่อยากร้องขอให้ร้องก็อยากจะมีเมียเชียวล่ะถวายบังคมพระเจ้าค่ะ คนไหนจะชี้ไปเลยดีกว่า อะไรนะ คนไหนจะชี้ไปเลยดีก แม่ ว่า โอ้โหวันนี้จะถูกโฉลกกับสีเขียวแล้วสิ เฮ้ย อันแน่แม่ชอบใจนะสิ นี่เอ็งเลือกตัวเต็งซะด้วย นี่แหละตัวตึงนี่แสดงว่าแม่ไม่รู้จักใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดานะแม่ เอ็งคือใคร เอานี่พระองค์ทิเบตราชา เป็นเจ้า เป็นเจ้า นี่ไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะแม่ เป็นใคร เป็นไฮโซ แหมกำลังดังไฮโซอะไร กำลังดังเลยแต่ไม่ใช่ไฮโซเก๋นะอันนี้ไฮโซแท้ สนใจไหมแม่ หล่อๆไม่ได้กินหรอก แปลกๆนะเอาไปกิน สนใจไหมแม่ เดี๋ยวพาไปนั่งรถนำขบวนถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เราเป็นยังไงเนี่ยฮะ เราเนี่ยองค์ทิเบตราชา ทำไมพระเจ้าค่ะ มีเรื่องเครียดมากมายเลย โอ้โหธรรมดาพระเจ้าค่ะพระองค์ด้วยความพระองค์เป็นถึงกษัตริย์ ยังไงเรื่องไอ้ทุกข์ร้อนใจนะมันก็ต้องมีพระองค์ก็ทุกข์หรือจะทุกข์ร้อนใจเรื่องใดเป็นพิเศษ เอ็งก็รู้อยู่แก่ใจว่าข้าเครียดเรื่องอะไร อย่าบอกนะว่าสุมายาใช่ไหมพระเจ้าค่ะ ใช่ไงนี่ถ้าเอ็งเห็นสุมายามาแล้วก็ถ้าเอ็งเห็นสุมายามา ถึงเมืองของเจ้าพี่ บอก ทิเบ ข้า ต เนี่ย แล้ว แต่จะอยู่หรือเปล่าเนี่ย พระองค์ก็ลองทรงก๊อกก๊อกก๊อกดูไหมคะ เอางั้นลองเรียกดูแล้วกัน โอ้ยใครมายังไม่ได้เรียกเหรอ ยัง อ้าว ผิดคิวผิดคิว จะรีบ หู ไป ไม่ดีพระองค์ จะรีบไปไหน อ๋อหูไม่ดีอะสิ เดี๋ยวไม่เป็นไรข่าวนะก่อน เจ้าพี่เพคะ เสียงสวรรค์เพคะ เจ้าพี่อยู่ไหมเพคะ เจ้าพี่ มึงก็รู้ว่ากูเครียดเรื่องอะไรอะ พระองค์ เงียบ นี่แหละ เงียบ ใช่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ไง นี่ใช่ไหมว่าเรื่องที่พระองค์คิดมาก เอายังไงดีพระองค์ เอา เมื่อยไหม งี้ เพคะ เมื่อยไหมเมื่อยนิดหน่อย โอเคเพคะเดี๋ยวนวด อยู่ ให้ ไหมเนี่ยเงียบขนาดนี้เนี่ย ป่าช้าเชียว เอางี้ ถ้ามีใครมาบอกว่าข้าไม่อยู่ อ๋อ พระองค์ให้หม่อมฉันไปบอกองค์สุมายาว่า พระองค์ไม่อยู่ นั่นแหละ เดี๋ยวทำตามแผนไม่ต้องกลัวเนียนกริป วันนี้ฉันแต่งตัวสวยนะสวยเพคะ อ้าวพี่บูด ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ใกล้ไป อ๋อโถหม่อมฉันก็เป็นแม่ไม่ได้เลย หม่อมฉันเนี่ยเป็นคนมีสัมมาคารวะ คาราเต้อะสิ แม่ไม่คุณคนนี้จะปากดีเหลือเกิน บัดซบ เสี้ยนตำเท้าไหมน่ะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ คือที่ฉันมาวันเนี้ยฉันมีเรื่องนิดหน่อย เรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ จะถามว่าเจ้าพี่ทิเบตอยู่ข้างในหรือเปล่า อะไรหลุดนั่นน่ะ ฟันปลอมหรือเปล่า เต่าหู อ๋อ หน้าเลาะเขี้ยว องค์ทิเบตใช่ไหมพระเจ้าค่ะ ใช่อยู่หรือเปล่าเนี่ย พระองค์อย่าไปบอกใครนะว่าองค์ทิเบตอ่ะเขาสั่งมา เขาสั่งมาว่า สั่งมาว่าห้ามบอกว่าอยู่ข้างในพระเจ้าค่ะเป็นไงพระ สั่ง องค์ มาว่าห้ามบอกว่าอยู่ข้างในแหม ทำดี เอา เรียบร้อยแล้ว เป็นคนซื่อซะด้วยพระองค์ ก็แสดงว่าอยู่ดิ บอกเรียบร้อยแล้ว บอกว่าข้าไม่อยู่แน่ นี่ นะ นี่ ก็บอกแล้วพระเจ้าค่ะ เอ็งไปบอกว่าเขาว่าอะไร ที่บูดที่บูด ที่บูดที่บูดมานี่ เอา สักครู่เพคะว่ายังไง อ่ะนี่ถ้าอย่างนั้นก็ดูฉันและทำตามแล้วกันนะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า ว่า ก็บอกไปแล้วว่าองค์ทิเบตเนี่ยไม่ได้อยู่เขาสั่งมา ก็แสดงว่าเขาอยู่ไง เอาไงกันแน่เนี่ย ยังไงกัน ถ้าอย่างนั้นก็ดู ไปบอกทิเบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ป้าบป้าบป้าบ เดี๋ยวพระองค์ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมพระเจ้าค่ะ อีกรอบนะทำตามด้วยนะ ดูไม่ถนัดตาเท่าไหร่ เอามา
ดูไปบอกทิเบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ป้าบป้าบป้าบเอวใช้งานได้แรงด้วยแรง สักครู่พะยะค่ะ ๆสักครู่โอ้ยสวย เดี๋ยวซ้อมแป๊บ สวยไปหมดเลย ว่ายังไง เดี๋ยวซ้อมอีกรอบหนึ่งมาบอกทิเบตราชาว่าสุมายาจะขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ อะไรวะ ติ๋งแน่ป้าบป้าบป้าบ ฝืดนิดหน่อย อะไรของเองวะเนี่ยฮะ อย่างนี้เลยพะยะค่ะ อะไรของเอง อีกรอบตรงนี้เองไม่ได้ยินเลย อีกรอบเลยพะยะค่ะ นั่นจริงเลยอ๋อ มาบอกทิเบตราชาว่าสุมายาจะขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ป้าบป้าบป้าบ นี่ไปบอกองค์สุมายาทิเบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า เดี๋ยวพระองค์ อะไร เมื่อกี้เนี่ยสุมายาเนี่ยเขาบอกว่าให้มาบอกทิเบตราชา เขายังมีติ๋งแน่ติ๋งแน่อะไรเนี่ย กูไม่ทำกูเป็นเจ้า ไม่ได้ ลองนิดนึง ไม่ นิดนึง ไม่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งนิดนึงเร็วว้ายจะอะไรละคนเยอะแยะเอาเร็วเอานิดนึง นิดเดียวนะ เอานิดเดียว ติงแน่ติงแน่ติงแน่เด้ติงแน่ติงแน่ติงแน่ เอวดีกว่ากูอีก ไปบอกกับสุมายาทิเบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า ติงแน่ติงแน่ติงแน่เด้ติงแน่ติงแน่ติงแน่ มีรับด้วยนะ ไม่เป็นไรพระองค์เดี๋ยวหม่อมฉันไปบอกให้พะยะค่ะ ปีพาดคณะนี้เล่นดีจริงๆเลยเนี่ย โอ้โหลิเกชอบใจ ยังไง เดี๋ยวไม่บอกได้ไหมขอป้าอย่างเดียวเลยได้ไหม ป้าชันนี่ป้าชันนี่ โอ้โหเป็นไงเดี๋ยวไอตัวเล็กนี่มันสู้อะเฮ้ย หลายปีนะเฮ้ย อะไรนะพระองค์ หลายปีนะ หลายองค์หลายปี เก็บกดเหรอ ไอ้หนู จ้า ปีนี้เท่าไหร่แล้ว โอ้ยปีนี้หนู14ละ โอ้ไปอีตัวกินแรง ไม่ทนายบอกว่าคุ้มจ้า ไม่คุ้ม เอาอีก นะ แล้วคุ้มคำนี้มาอีกแล้ว ทำไม สรุปมันแปลว่าอะไรเนี่ยอิทนายคุ้มเนี่ย ไปเซิร์ชเอา TikTok มี โอเค องค์สุมายาอย่าโกรธนะเพี่คะ เชิญเล่นต่อเลยเพี่คะ มาบอกองค์สุมายาทิเบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้าแน่นิ้งแน่ป้าบ ไปบอกทิเบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ป้าบ มาบอกทิเบต เมื่อยไหมคะ มาบอกทิเบตราชาว่าสุมายาจะขอขึ้นเฝ้าติ๋งแน่ป้าบ อะไรของเองวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเหรอไปบอกกับสุมายาทิเบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า ป้า ไปบอกองค์สุมายาทิเบตราชามา ฮะ พี่เบสกำลังทำอะไรนะ พูดอะไรออกมาเนี่ย มันเป็นคำราชาศัพท์พะยะค่ะ อ๋อ ราชาศัพท์แต่ฟังไม่ทัน ราชาศัพท์ นะ พะยะค่ะ แปลกๆเนาะ ไป เอางั้นอยู่นะถ้าอยู่ก็หลบ อยู่ก็มากับฉันไป ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ กูบอกมึงว่าไง ฉันบอกว่าพระองค์มาบอกว่าพระองค์ไม่อยู่พะยะค่ะ โอ้โหมึงนี่สูตรไม่ได้เรื่องเลย ว่าไง เจ้า จ๊ะ พี่เพคะ เรื่องมั่นเรื่องหมายของเราเนี่ย เจ้าพี่จะเอายังไงกันแน่เนอะเพคะ หม่อมฉันก็รอแล้วรอเล่ารอนานรอจนเหี่ยวแห้งไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยว เพคะ อะไรเหี่ยวพะยะค่ะ ก็เนื้อหนังบางสานี่แหละ มองข้างบน รอนานเหลือเกิน พระองค์ทนายบอกว่าคุ้มนะพะยะค่ะ เงินไม่พอ เงินอะไรนะ เงินไม่พอ เงินไม่พอเดี๋ยวไปขายร้านจัดชุดลิเกเอา ร้านเตียงอ่ะ องค์สุมายา ยังไงเพคะเจ้าพี่ พี่ยังไม่พร้อมเลย เจ้าพี่ก็พูดอย่างนี้มาตลอดผัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อยเลย เอางี้ ถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่อ่ะพี่จะมาบอกสุมายาทันทีเลยแล้วกัน แล้วเจ้าพี่จะพร้อมเมื่อไหร่ล่ะเพคะ
เดี๋ยวพี่ขอไปเดินป่าก่อนได้ไหมสัก2 ปี 2 ปี 2 ปี นี่เดี๋ยวพระองค์นี่พระองค์ไปเดินป่าหรือว่าติดคุกคดีเสพเนี่ย พระองค์เพคะ 2 ปี พระองค์ไปเดินป่านี่องค์สุมายานี่เหี่ยวแล้วนะเพคะ อะไร จริงเพคะ อะไรเหี่ยวจ๊ะ โอ้ยหิวห หน้า น้า เหี่ยวอ๋อบอกสิหน้าเหี่ยว ยังไงเนี่ยเพคะ 2 ปีน้องรอไม่ไหวหรอกนะเพคะ พระองค์ครับให้คำมั่นสัญญาส่งไปก่อนดิพี่เจ้าค่ะ ยังไงก็ได้ให้เราหลุดพ้นไปก่อน เอางี้เดี๋ยวพี่ขอไปเดินป่าสักแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาเมื่อไหร่อ่ะก็พี่มาให้แต่งงานกับเจ้าเลย จริงนะเพคะ จริงจ้า เจ้าพี่สัญญานะเพคะ จ้า เจ้าพี่อย่าแกล้งน้องนะเพคะ ไม่ เจ้าพี่สัญญานะเพคะ องค์หญิงจ้ะ เดี๋ยวหยุดเลย ทำไมอ่ะ ไม่ต้องทิเบตแล้วทำไมที่กูนี่แหละครับ บ้า โอ้โห ไม่ใช่คิวเธอ เห็นจ้องอยู่นานแล้ว โอ้โห องค์สุมายากูเสียหายหมดเลย ถ้าอย่างนั้นน้องจะรอนะเพคะ น้องขอตัวกันนะเพคะเจ้าพี่ จ้า ไป เอา ไป ยัง ไป ไง ไปค่ะ ดี ไป วะ เล เหิ ย น ค่ะ ฟ้า ไปแล้วนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะพี่เต้บ๊ายบายนะ ทนายบอกว่าคุ้มแต่ว่าไม่คุ้มงานเนี้ยพระองค์ยังไงดีพระองค์รับปากไปแล้ว ไม่พร้อมว่ะ ไม่เป็นไรพระยาค่ะพระองค์ เออ ยังไงแล้วก็ไปเดินป่ากันก่อน ให้สงบจิตสบายใจ เออ เอ็งพาไปที อะไรนะ เอ็งร้องได้ไหมร้อง อะไรนะ ร้องได้ไหม ให้ร้องเลย ร้องอ่ะได้ไหม ร้องเลย เอ็งร้องไปสิจะได้ ร้อง เดี๋ยว ไป ข้าตาม เดี๋ยวไปเลยนะ เออ โถเอ้ยไอ้ลิเกมักง่าย เขาให้ จู่ๆก็จะเขาให้กรกูน้อย อ๋อร้องนะ เออ ไปเลยนะ เออ อ้าวไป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  ชุยมาก ไป เลย ไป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  เออ ในขณะที่ทิเบตที่โบสถ์เดินทางประบ้านป่าครับ สมิงมัชชะเดินทาง วันเดี๋ยวนี้การบ้านกลางเมืองนั้น เริ่มสงบเข้าสู่สภาวะปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือข้าพเจ้า ยิ่งแก่ยิ่งวิกลจริต วันนี้ได้ข่าวว่าที่สนามหลวงเขามีงาน จะไปหาแม่พวกสาวๆสวยๆสักคนมานวลเนียสักหน่อย อยากจะรู้ว่าฉากต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ตามผมมาครับ นี่ไงหอยนางลมเป็นตูดเป็นปมแล้วอยู่ในซอกหิน มาถึงก็ ห ร้อ อง ย เลย นางลมเป็นตูดเป็นปมแล้วอยู่ในซอกหินทำยังไงฉันจะได้หอยกินทำยังไงฉันจะได้หอยกินแต่ออกมาแย่งหิน ถึงจะได้กินหอย สวัสดีเจ้าสาวสวัสดีวันสงกรานต์ไม่ทราบว่าวันสงกรานต์ไปเล่นดินหม้อที่ไหนมาจ๊ะ อะไรคะลุง โอ้โหเรียกลุงเลยเหรอ ก็เหมาะกับ เดี๋ยวจับ ป้าแล้ว ทำป้าซะนี่ อ่ะ สาว นี่หลบทางฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย รู้วันนี้วันสงกรานต์จะไม่ไปเล่นน้ำเนี่ย ทำไมไม่เคยเห็นฝรั่งเนื่อย ทำไมอ่ะ จะไปเล่นน้ำกับฝรั่งเหรอ ไม่เดี๋ยวจะ ฮะ ไม่ว่าจะเอา ไม่อะไรเมื่อกี้เห็นมึงมองอยู่ มองให้แม่ อะ มองไปให้แม่นะ แม่มึงจะล่อผัวฝรั่งแล้วเหรอ ตาไวเหลือเกิน แม่มึงนี่ไฟจริง แม่จะจับฝรั่งจิ้มเกลือกินแล้ว ใครขำ สวัสดีจ้าสาว สาวห จ้า นู สวัสดีจ้า ชื่อว่าอะไรจ๊ะ ฉันชื่อนันทพร แล้วคนนู้นล่ะ ชอนตะวันจ้ะ ชื่อนันทพรชรทวัน ใช่ ชื่อคล้องกับฉันเปียบเลย ชื่ออะไรล่ะ ฉันชื่อชะ ชื่อเล่นๆชื่อว่าชะ ชื่อจริงๆชื่อสมิงมัชชะ ดูทรงแล้วคิดไม่ทัน สาวๆอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ ทำไม เอาอย่างนี้ไหมเธอต้องการอยากได้กระโปรงสวยๆไหมฉันจะให้ จะ อยากได้ ให้ แหวน เหรอ เพชรสักวงไหมอยากได้ไอโฟนไหมล่ะ ไอโฟน รุ่นใหม่ล่าสุด ไอโฟนไม่อยากได้ เดี๋ยวปีหน้ายายหมอก็ซื้อให้แล้ว นี่โอ้มีผู้อุปถัมภ์ใจดีมาด้วย ใช่เขามี บ แม่ อก ย เขาด้วย ก ฮะ เขามีแม่ยกเขามา อ๋อมีแม่ยกเขามา ใช่ ฝากบอกด้วยนะว่ามีน้าที่รักมากอีกคนนึง หนู
เอาอย่างงี้นะพูดกันตรงๆว่าวกันซื่อๆฉันอยากได้เธอเป็นเมีย น่ารังเกียจจริงๆเลย จะมีเมียเด็กงานได้แล้วนะแม่จ๋า ให้เจ้าเป็ มาน พบแม่สาวแก้มใสภายในหัวใจรู้สึกแม่เชิงเอ้ยเหี้ยพ่อมึงสิหัวเราะอะไรแม่ ห้ามไม่ทันด้วย ตบแต่มือไม่ที่ตบรางวัลเลยนะ อย่าไปอยู่ใกล้ออกมา มาพบแม่สาวแก้มใสภายในหัวใจแม่รู้สึก น่ารำคาญจริงๆ แม่ เลย สวยจริงนะจนพี่ยืนนึกช่างอึกกระทึกกันจริงนะจ๊ะมารักกับพี่ จะกินของดีกันหรือไม่พี่ขอความรักแล้วอย่าทำให้เก้อเพราะใจพี่รักเธอมากมาย รักคนอื่นไป เด้อ ไว้ซะถอยไปห่างๆอย่าสร้างปัญหา อยากเห็นควงผู้ชายแกตบไปคว่ำ มาพูดบ้าปากพลอยด่าไปเลย อย่ามาหลงลิ้น กินของอร่อย อย่ามาหลงลิ้น กินของอร่อย มาพูดถอยๆ โจ๊กก็เอาละ สไทย มาพูดถอยๆสาไทย อยากมีเมียทำไมไม่บอกวัวควายในคอกถมไปเลย ตรงนู้นเลย ไล่ไปล่อควายเลยเหรอ สุดยอดมากพี่ ร้ายนักนะ นี่จะถอยได้หรือยังเนี่ย แม่ฟังดูดีปากดีเสียด้วยรูปร่างก็สวยพร้อมศึกษา สวยอยู่แล้วเนาะ ไม่ทันเท่าไหรแม่หรือก็ใช้คำด่าดูหรือว่าจะพูดได้ก่อนมีเมียควายจะขอมีเมียคนเดี๋ยวจะจับเธอสนสะพาย ช่วยด้วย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 จ้าช่วยด้วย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 จ้าช่วยด้วย เฮ้ยพี่ไปเร็วเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เอ้า ตีทำไมอ่ะ มึงมาตีกูทำไม ไม่ได้ตีมึง โดนตีอยู่นี่ ตีทำไมอ่ะ ตัวเขาแค่นี้มึงไปไล่ปั้มเขาไม่ได้ยังไง ไม่ใช่ เขารังแกหนู หนูสองคนโดนไล่ป้ามา อ๋อเหรอ ไม่ใช่ นู่นอยู่นู่น เนี่ยเล่นเวที5 เมตรก็เป็นซะอย่างเงี้ย เดินปวดเปลี่ยนปนเปลี่ยนลิเกเดินเตะขากันเองแล้วเนี่ย เล็งผิดแล้วต้องตีเขานู่น เอาเหรอ ไม่รู้ว่าจะเห็นหน้าอ่อนๆ ไอ้กอการหน้าไก่อย่าทำเป็นไก่อวดเก่ง เอ๊ะ เฮ้ยคนอย่างกูแห่ขู่ก็ไม่เก่ง ไม่เก่ง อย่า ก่อน ทำให้มาเป็นเก่งห้าก้าวกายว่าถึงเนื้อจะยางเฮ้ยหนังจะยู่เรื่องนี้สิมันอยู่ที่ใจที่ใจ ไอ้เหี้ยร้องไม่นัดด้วย เวลาเยอะร้องไปเลย ร้องกันไปเรื่อย เฮ้ยมึงเป็นใครใหญ่มาขวางอย่าเสือก สุดยอด ขวางทางแล้วมึงต้องถอย แต่เหี้ยอะไรไม่ได้ขยันร้องจริงเนี่ย ๆโจ๊กนัก อย่ามาทำซาละเหยข้าจะซอย ให้หัวห้าหลุด500หาเลือดไหลไอ้รถโฟกหน้าขว้าง มึงอย่ามาคิดขวางรถไฟรถไฟ แล้วกูจะร้องออกมึงตอนไหนเนี่ย เราเยอะจริงๆเลยค่ะ เจ้าเลย มองทำไมล่ะ เฮ้ย ไม่หยุดซะด้วย มึงจะร้องคนเดียวเลยไงไอ้บ้า เขาร้องกันหมดแล้วเมื่อกี้ฉากออกมาก็ไม่ได้ร้อง มึงจะร้องดึงเวลาอะไรนักหนาเนี่ย วันลิเกเลิก4 ทุ่มนี่จะจบเรื่องอยู่แล้วเนี่ย ก็เวทีมึงย่นมาแค่นี้ ไอ้ที่วิ่ง2 ก้าวก็ถึงแล้ว เฮ้ย ไอ้แว่น โอ้โหเรียกไอ้แวนเจ็บจี๊ดเลย เรื่องนี้เรื่องของผู้ใหญ่บ้าน หมาหางดาบอย่างมึงไม่เกี่ยวหลีกทางไว้ พูดแบบนี้เดี๋ยวก็กัดคอซะแม่มเล เฮ้ ย ย ผู้หญิงคนนั้นคือเมียกู อะไรนะ ผู้หญิงคนนั้นคือเมียกู นี่ปู่ อะกู ไม่ใช่ นี่ นี่เรื่องผัวเมียกันหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยอะยัง พี่ ไง แก ใช่ ไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดสภาพอย่างนั้น สเปคแบบนี้เหร น่ะ อ โอ้ย นี่มันเรื่องของผัวเมียกัน กูบอกให้ตำน้ำพริกแบงดา มันตำน้ำพริกแบงสามให้กูกินหน้าโมโหไหม
กูต้องไล่ตีมาเนี่ย นี่ แล้วเขาจะเคี้ยวยังไงล่ะแมงสาบเคี้ยวยากด้วย ติด ไม่ ขาฟัน ใช่ผัวฉันที่ไหนล่ะมันไล่ปั้มฉันมา อ้าวไอ้นี่โกหกนี่หว่า เฮ้ยไอ้น้อง เอางี้ดีกว่า ในลิเกนะเราก็อย่าในลิเกอายุเท่ากัน เฮ้ยไอ้น้อง เธอจะมาไล่ปั้มแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย เอาอย่างนี้ไหมผู้หญิงมี2 คน ฮะ เดี๋ยวพี่ขอก่อน แล้วเองค่อยต่อคิว เรานี่เป็นคนลามกจกกระเปด เฮ้ย คิดแบบนี้ได้ยังไงคนดูเยอะแยะ เด็กก็เยอะแยะ จะอายทำไมคนเยอะแยะ ขอเสื้อม่วงแล้วกัน เอากลับบ้านหรือไงเนาะ โอเคงั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่จีบก่อนแล้วน้องทีหลัง เฮ้ยมึงเป็นใครย้ายมาขวาง นี่ข้าแม่งเลย เปลี่ยนฟังซะแล้ว นี่เปลี่ยน ดูฝั่ง พัก ใคร เปลี่ยน วะเนี่ย พวกง่ายเหลือเกิน อย่ามาไล่ปั้มเขาแบบนี้ ถ้ามึงแน่จริง สู้กับน้องกูสิวะ อ้าวแล้วเห็นเก่งไปท้าเขา ร้องเก่งอย่างเดียวฟันไม่เก่ง ไม่เป็นไรนะ น้องพี่เก่งมาก ช่วยฉันด้วยนะพี่ อันนี้ผัวหนูเหรอ ไม่ใช่ นี่เล่นสงกรานต์ อัน วัน นี้ จี พ่อ นี่จะมาจีมาจับควรมีโทษอาญาปรับเป็นปืน จำคุกสัก4 ปีมาปรับสัก5-6 หมื่น ถ้าคิดข่มขืน ควักไขว อันนี้ไม่ ไม่ ใช่ ต้อง ผู้ ห่ ให วง ญ่นะ เล่นสงกรารแบบนี้เดี๋ยวโดนโทษนะ นี่เขาก็ปรามว่าห้ามแต่งโปงอย่ามาทำคาโลคาลึง ลิงทำไหม กฎหมายศรัทธามาเทียบถึง แต่ท่านไม่ลึกซึ้งเลื่อมใส เจ้าพ่อฝรั่งอะลูก ยังคำยามเหยียด ไม่ให้เกียรติผู้หญิง ไม่ให้เกียรติในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คนอะไร ใจวิปริต ผมไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะเว้ย เป็นอมิตรเห็นไหม อยู่ในอารามอย่ามาทำหลอกล่อเดี๋ยวให้ยักษ์คัน หักคอก่อนใคร จัดการเลยชาตรี นี่ขนาดในวัดวาอารามนะนี่ ยังกล้าทำแบบนี้ เดี๋ยวพี่ดูแลให้ ได้ฟังว่าจะสาทกอย่ามา หยิบยกปงชี้กูอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวมึงจะเป็นผีแพ้พ่าย ยังไง ว่าเก่งไม่เก่ง มาลองดูกันก่อน เพราะว่าเชิงตะกอนไม่ไกล เผามันเลย มึงไม่กลัวกูลุมมึงใช่ไหมพวกกูมากกับมึงนะ มันมาคนเดียวอะจะสู้ได้ไหมเนี่ยชาตรี ถ้าคิดปล้ำผู้หญิงขอช่วยเหลือเอาไว้ อ้าวได้สิวะ ยังไง 1 หญิง 2 ชาย ใครชนะก็ได้น้ำไป ไป ชาตรีสู้ ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ดูแลเองเฮ้ยช่วยหน่อยสิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เป็นวิ่งไล่จับเลย ไม่แน่จริงดิเว้ย เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ท้าเขาอีกแล้วเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะพี่ ให้ฉันออกหน้าแทนเนี่ย โอ้โห ก็บันถือมีด นี่ถือไม้อะ แต่ก็ยังดีเราสร้างความดีเอาไว้ สู้ได้ ช่วยสตรีงามทั้งสองเอาไว้ ไม่เป็นไร นี่มาจากบ้านป่าจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่ขอบคุณพี่ชายทั้งคู่มากเลยนะจ๊ะที่ช่วยฉัน2 คนไว้ ถ้าไม่ได้พี่เนี่ยฉันแย่แน่ๆเลย ชาตรียินดีครับ ปลอดภัยก็ดีแล้วว่าแต่แม่หญิงชื่ออะไร ฉันชื่อนันทพรค่ะ นันทพงศ์ เสียงเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวพ่อขนาดเล่นเป็นชาวบ้านธรรมดายังแอกเสียงเลยอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวถ้าไม่แอคมันจะดูแก่ไปหน่อย ไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียวเชียว นี่ยืนบิดอยู่เลยในยตอนเนี้ย ปกติเล่นเวที20 เมตร นี่วิ่ง ฉันชื่อนันทพรจ้า แล้ว แล้วคุณล่ะชื่ออะไร ชาตรีครับ ส่วนพี่ชื่อสีชนคลอง เอ้ยเรามันต้องหลอกกัน2 คนเราสิวะ แล้วเขาไม่บอกแต่แรก เอ้ยมันถูกใจแล้วออกเพจวัด หนู โพด้วย หนูก็ชอนตะวันนะ ชื่อชอนตะวัน นี่ชนตะวันเหรอ ใช่ ชาตรี ทำไม ไอ้หนูไปนั่งพักก่อนเมื่อกี้สู้กับผู้ร้าย แสดงว่าชอบเขาแล้วสิ ชอบปะเจ้า ฉันอยากดูลวดลายความเจ้าชู้ของพี่ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ฉันให้โอกาสพี่ก่อนเลย โอกาส ดีมาก ให้สอง เพราะฉันอยากจะแซบแว่ ทราบว่า ดีมากลองจีบเขาดู เหนื่อยนะเล่นกับพ่อนะบางทีอะ นี่แหละ ช่วยกันลูกช่วยกัน เตรียมรับมือเดี๋ยววันข้างหน้าขึ้นป้ายคณะคู่แล้ว เออ ครูเป็นอะไรนะ ปานชีวา ปานมี ม
มีชื่อมาเฟืองติดใต้เตียงบ้างไหม เดี๋ยวรูปหนูขึ้นฉากเลิบเลยลูก ขึ้นฉากถึงเลยใช่ไหม ขึ้นเลิบเลยคู่กับพ่อเลยลูก โอ้โหสุดยอดเลย ไปเรา ไปพักก่อนไป เฮ้ยมึงเป็นใครยัยมา อะไรอ่ะ ชอบซะแล้ว จะไปปั้มเขาซ้ำสองยังไงแล้วน่ะ คุยดีๆสิ เริ่มเครื่องติดแล้ว เครื่องจะมาติดอีตอนนี้เกจะจบเนี่ยไม่รู้เป็นไร สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อว่าชอนตะวันค่ะ ชอนตะวัน จ๋า พี่ชื่อว่าสีชนนะ พี่สีชอนหล่อจริงๆเลย อุ้ยเอาอะไรดูวะเนี่ย ในบท อ๋อในบท จริงๆไม่ ไม่ชินหน้าพี่อีกเหรอลูก ชื่ออะไรนะชอนตะวัน ตะวัน ร้องเพลงได้ไหมจ๊ะ ร้องได้หูหนูนี่ประกวดอันดับหนึ่งตลอดเลย โอ้ นะ โหนี่เขาประกวดโพก็ประกวดมาแล้ว ไม่วัดโพประกวดแต่ไม่เคยชนะเลย แล้วจะพูดทำไม แต่ประกวดที่อื่นชนะตลอด ชนะหมดยกเว้นวัดโพ ที่ไม่ต้องมาแล้วนะลูกปีหน้าไม่ต้องมาแล้ว ร้องเพลงคู่กับพี่สักเพลงได้ไหม ร้อง จ๊ะ ได้ร้องเพลงได้เป็นนักร้อง ร้องเพลงไหนหนูร้องได้หมด ร้องได้หมด โอ้นวลละอ๋อน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลไกลดูสิจะอายไปไหนกัน อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูทันกำลังมอง ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน อ๋อ น้องอายพระจันทร์ดูทันกำลังมอง เอ้าถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไร ท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูทันกำลังมอง เอ้าถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไร ท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ ไม่เอาอะไรล่ะ เอาไปตีเขาทำไมนะ โอ้โหไหนบอกเป็นแชมป์อ่ะ เป็นไงล่ะ อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาซะไม่เอาแล้วเพลงเนี้ยไม่เอาแล้ว เจ็บจริงว่ะเลือดออก เอาฝั่งไหนตีวะแดงไหมลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตีคืนหลังลง เพลงนี้ไม่ได้แล้วพี่ว่า อืมลองเปลี่ยนเพลงได้ไหม เอาเป็นสโหนสะเดาได้ไหม ได้ ปีพาดได้ไหมจ๊ะไม่ดอกสโหนบานเช้า เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้อ่ะพี่ ไม่ได้ ปีมันแบบแสบหู อ๋อปีเสียงสูง สูง หนูตั้งเสียงไม่ได้ ไม่ได้ ขออนุญาตอาจารย์นะครับ ปีขอยังไม่ต้องนะครับ ขอเป็นระนาดตะโพนเปิงมางไปก่อนเนาะ โอ้นวลละอ๋อน้องจานเนี่ยไม่ไปทำไมเดี๋ยว อะไรเนี่ย กูร้องเพลงไหนวะเนี่ย ลิมิกไงลิมิก โอ้โหงงเพลงไปหมดแล้ว ไทยลิมิก แม่ดอกสโนบานเช้า พ่อไม่ได้อีกแล้วอ่ะพี่ ทำไมจ้าตรงไหน ละนาดเลยเนี่ย โอ้ละตุลนาดเลย เลย อ๋อเสียงมันปังข้างหู ไม่ได้ ขออาจารย์ระนาดอาจารย์ปีขออนุญาตขอเป็นเปิงมางกับกองแล้วก็ชิงฉาบเนาะ เอาแค่นี้พอได้ โอเค แน่ จะตั้งคีย์ไหนวะเนี่ย แม่ดอกสโนบานเช้า พ่อไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ไม่ได้เหรอ เปิงมางกอง มัน ไม่ได้ จังหวะไม่ได้ เหลืออะไรวะเนี่ยชิงมีไหม ชิงได้ไหม มีชิงไหมจ๊ะ อันนี้อะไร ชิง ให้ โอ้โห ให้ตีเองหรือเปล่าเนี่ย นักร้องอะไรเทียบคีย์กับชิง เดี๋ยวนะ ชิงฉับมันมีแค่เสียงชิงกับฉับ ใช่ ถ้าสมมติตีชิงโอ้เสียงสูง สูง ถ้าตีฉับ อ๋อ ออก นี่ ต่ำถ้าชิงฉับ อ๋อ ฉับชิง อ๋อ ฉับชิง อ๋อ โอ้โหสุดยอด นี่ ฝึกซ้อมเมื่อกี้เลย ได้ใช่ไหม ได้ แม่ดอกสโนบานเช้า พอดอกสะเดาพี่ ไม่ได้วะ ชิงไม่ได้เหรอ ไม่ได้เนื้อ แล้วจะพูดทำไม อยาก โอ้โห ร้องด้วยอ่ะ ร้องมาตั้งนาน อยากร้อง มีอีกไหมลูกกูเนี้ยให้นางเอกกับพระเอกเขานั่งงงเหงา ไม่ กันไปก่อน แกสองคนน่ะ เดี๋ยวลากให้ถึง3:59เลยนะ ถามหัวหน้า ขี้เกียจเล่นแล้ว ถามหัวหน้าดิ มีค่าตัวเพิ่มเป้า ให้เล่นฟรีๆอย่างนี้ เมื่อกี้เราอะไรไปได้นะ น้องชื่อชนตะวันใช่ไหม ใช่ เอางี้ตกลงกันเลยดีกว่า อืม เราคบกันได้ไหม คบกันได้ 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 ตอนนี้ก็ท้อง8 เดือนแล้วเนาะ ท้อง8 เดือนแล้ว รวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ เมื่ ลิ อกี้ เก เลย เล่นไว ใช่ ขนาดเมื่อกี้ฉันออกมาอุ้มแกแป๊บเดียวแกยังโตมาขนาดนี้เลย เราต้องเล่นไว เล่นไวไปมากับลูกไปตรงนี้ชอนตะวัน โอเค ตีให้ได้แบบพี่ ทีนี้เดี๋ยวฉันลองร้องจีบบ้างนะ ได้ไหมเนี่ย ต้องลองดู ให้สอนไหม
มีจะสอนฉันได้เหรอ ได้ดิ จริงปะน่ะ ขยับไปทางนี้ เฮ้ยลองดู นันทพรนันทพร มึงจะไปสอนเขาด้วยเหรอ ก็จะไปสอนนี่ไง สอนตัวเองให้จำเนื้อได้ก่อน เฮ้ย ไม่ต้องอยู่ ไป กับน้อง ชอนนั่งตรงนู้นเดี๋ยวพี่สอน ได้ เห็นไหมไงดูคู่พี่เป็นไง สุดยอดเลย 8 เดือนแล้ว โอ้โห อีก ไวมาก 2 เดือนคลอดแล้ว 8 เดือนแล้วนี่ นี่นะเดี๋ยวถ้าพี่พูดอะไรไปนะชาตรีนะ ได้ ชาตรีพูดตามพี่เลย โอเคเลย ทำได้นะ จัดไป โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นันทพรใช่ไหมครับ นันทพรใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ เดือนหน้า 17 แล้วจ้า17 มีแฟนหรือยังครับ มีแฟนหรือยังครับ โอ้ยโสดสนิท โสด จ้า ที่เหลือพูดไปเลย ที่เหลือพูดไปเลย ไม่ใช่เฮ้ยหมายถึงมึงกับพูดไปเถอะ หมายถึงมึงพูดไปเลย ไม่มึงกับพูด มึงก็พูดไปสิ แม่ไอ้นี่มึงเนี่ยจะพูดเตะแม่งเตะแม่ง อะไรล่ะ เดี๋ยว พี่ดีไหมเป๊ะเลยเนี่ย ชาตรี ทักทีดีไหม เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไม่แจกค่าตัวนะ เตะหัวหน้าแต่แล้ว ก็ พี่ก็พูดตามพี่เนี่ย ไอเราก็ซื่อจังเลย หมายถึงว่าที่เหลือ แกก็พูดต่อไปเสีย อ๋อ ฉันจีบต่อเลยนะ สารต่อให้แล้วช้อนช้อน ฮะไป เมื่อกี้พี่ขอโทษนะแย่เล่นหยอกให้คลายร้อน ไม่ได้จะเตะจริงใช่ไหมจ้า หยอก อ๋อหยอกเนาะ เพราะว่า พี่เอาหัวใจ มาให้พิจารณา ตรวจดูก็จะรู้ว่า หัวใจพี่ไม่เรือเก่า มีบุบสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่า หรือมีรอยแตกร้าวติดผ้ากาวหลอกตาตรงไหน เสียห้องหัวใจ น่ารัก น้องนี้ยังคงไม่เอี่ยม เป็นใจแท้ไม่ใช่ใจเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย น่ารักซะด้วย มีแต่ความรักเปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ น้องยินดีมอบให้โปรดรับไว้พิจารณา เมื่อไรจะรักเมื่อไรจะรู้หรือมีแฟนอยู่ ไม่มี ก็จงให้รีบตอบมา โสดหรือเปล่า จริงๆจ้า หรือถ้ายังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจพี่ที ก็เอาหัวใจฝากไว้เพื่อรอคำตอบ น้องพร้อมให้พี่ทดสอบ ข้างในห้องหัวใจนี้ หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิตถ้าคนดีพิจารณา เมื่อไรจะรัก เมื่อไรจะรู้ เอ๊ะหรือมีแฟนอยู่ รักจริงไหมนะ ก็จงให้รีบบอกมา ถ้าลูกยังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลา พิจารณาหัวใจพี่ที ลูกเอาหัวใจฝากไว้เพื่อรอคำตอบ ก็พร้อมให้พี่ทดสอบ ข้างในห้องหัว
ใจนี้ หากว่าน้องยังมองเห็นพ่อดีๆพ่อก็พร้อมจะมอบชีวิต พ่อจีบลูกแล้ว ถ้าลูกนี้พิจารณา เราวัยรุ่นเหมือนกันเลยน่ารักเห็นไหม มันให้พูดได้ไม่อายปากซะด้วย เขาบอกว่าเนื้อคู่กันจะหน้าตาเหมือนกัน มัน นะ จะคล้ายๆกั มันก็เหมือนกันเกินไปอันเนี้ย เหมือนยัน DNA มาช้อนขยับมาช้อน ความรักความผูกพันเนี่ยก็เป็นเรื่องของบุพเพ ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพา ใช่ ให้เราได้มาอยู่คู่กันได้รักกันพี่ชาตรีเนี่ยสัญญาว่าจะเป็นผู้นำชีวิต เป็นผู้นำครอบครัวให้กับนันทพรได้อย่างดีที่สุด ถึงแม้ว่าพี่มีแม่ที่ป่วยวิกลจริต และกำลังหางานทำเก็บเงินสักจำนวนหนึ่งรักษาแม่ให้หาย แม่หายเมื่อไหร่ พร้อมกับเงินจะจัดงานแต่ง ให้เธอไม่ต้องได้อายชาวบ้านเขา นี่มันพูดจริงไม่ต้องห่วงนี่เลี้ยงมากับมือ มันเป็นเด็กกตัญญูชาตรีเนี่ย ถ้ามันบอกว่าจะแต่งก็แต่งแน่นอน เดี๋ยวแต่งพร้อมกันเลย ดีจ้ะพี่ ใน แต่งพร้อมกันนะ ตอนที่ จ๊ะ พี่ชาตรีออกไปหางานทำเนี่ย เดี๋ยวนันทพรกับพี่ชนตะวันเนี่ยก็จะช่วยดูแลแม่ของพี่ชาตรีกับพี่สีชนให้เอง แม่ของพี่เนี่ยก็เปรียบเสมือนแม่ของนันทพรเหมือนกัน ทั้งความรักใจเราสองดวงทุกๆชีวิต หรือแม้แต่เราจะมีพยานรักเกิดขึ้นมา เป็นผ้าที่ขาวสะอาด ให้เราได้ปูทางชีวิตที่ใสสว่างให้กับลูกของเรา นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดของขวัญอันล้ำค่าที่ฟ้าได้ส่งมาให้ รอพี่ไม่นานนักพี่จะกลับมาพร้อมกับเงินทำให้แม่ได้หายป่วย และชีวิตของเราจะดีขึ้นนะนันทพร จ้ะพี่ฉันจะรอนะพี่ ดูแลลูกเราให้ดีนะชอน9 เดือนแล้วนะ 9 เดือนแล้ว ไวจังเลยลูกกูเนี่ย ให้เมียรอทีวิมานรักนี้กระทมใจพี่ ขอยอมสยบ รักสาวกลางไกลหญิงอื่นนะไม่อยากพบ ไม่อยากผิดขนบคนไหน จะมีพยานรัก ก็ปักอุรารอพี่ หน่อยนานวลน้อง ไม่นานไม่นาน รักเรารักเดียวที่เกี่ยวดอง พี่จักไม่มองรักใหม่ หนึ่งเป็นสายใยใจกระตันอยู่ ฟังพี่สักครูครอบครัวพี่พร้อมมอบให้แม่กับสามวัยทูลห่วง ความรักพร้อมลวงมอบให้รออยู่ที่นี่ที่ไปไม่นานหอมจากแจ่มจันทร์ขวัญใจ โอ้เขาหอบมาด้วยนะ อย่าที่จะรีบ เราก็อย่าไปยอม รอพี่ดูแลแม่ด้วยนะ จ้ะพี่รีบไปรีบมานะพี่ฉันเป็นห่วง ชอนดูแลลูกดีๆนะบาย ลูกแม่ ใครเนี่ย ลูก เดี๋ยวมีสองลูก มีสองลูก อะไรนะ ลูก มีเท่าไหร่นะ สองลูก คิดดีไม่ได้เลยไอ้มี2 ลูกเนี่ยเอ็งคิดอะไร มีสองลูกยังเจ๋งอ่ะ เดี๋ยว พูดไม่รู้เรื่องบอกว่าลูกมีสองลูกอะอย่ามาเถียงอีกอย่ามา
ไม่มีนะ มีลูกไหม ไอ้ฉันน่ะมี มีกี่ลูก ฉันพูดได้ไหมฉันเนี่ยมี3 ลูก อีลูกแรกนะ อ่ะ ทรงมันเหมือนแคปซูล อ่ะ แต่อี2 ลูกเนี่ยมันสีกะปิแต่ ไม่ได้เลย แต่นะ อ่ะ อี2-3 ลูกเนี่ยมันแยกกันไม่ได้เลย ทำไมอ่ะ ถ้าแยกแล้วโอ้โหเคยแยกแล้ว เดินไม่ได้เลย บอกว่ามี2 ลูกจริงๆกันนะลูก โอ้ย เขาอ่ะ ใครเนี่ยคนบ้าไม่ใช่ค่ะ เขาอ่ะ เขาตามหาลูก แม่ ใครครับแม่ไหนไม่มีแม่ แม่เคยอุ้มแนบอก ตั้งแต่ทารกเคยเลี้ยง เขามาตามหาลูก อย่ามาด่ากาดตวาดเสียงแม่ ไม่ใช่แม่ ไม่มีแม่ แม่ ไม่ใช่ แม่ ไม่ใช่ไม่เคย ทำไมมาผักอ่ะ แม่ใครแม่พระองค์เปล่า ไม่ใช่ อย่ามาด่ากาดตวาดเสีย ดู ง ว่าดีนะ เห็นแค่เป็นเพียงขวดหิน ลูกนอนลูกใหญ่ดื้อรั้น แม่จริงๆ อย่าลืมนมกันให้กิน แม่ อะไร แม่พ่อเนี่ย นี่อีกหนึ่ง เราไม่เคยมีแม่สภาพแบบนี้ หยุดนะ ไอ้ผงคลีดิน ถอยไปนะเฮ้ยไม่กระซิบหน่อยเหรอ ลูกจริงๆ เนี่ยลูกเขาอ่ะลูก ลูกใครทักมั่ว ไม่เคย เนี่ มี ย แม่อย่างนี้ ก็ลูกต่อ ใช่เปล่า เนี่ย1 ลูก ไม่เคยรู้จักกันนะ รู้จักเนี่ยลูก หยุดนะ ไอ้ผง ไม่ห ค ยุด ลีดิน ไม่หยุด ถอยไปนะเลยนะ อะไรนะไม่ไปกระซิบเลยอะ โอ้ไอ้บัตรซับ ลูก โอ้ ลูก ไม่รู้จะเอาใครแล้ว ลูก เฮ้ยโอ้ย ลูกเนี่ยลูกจริงๆลูกจริงๆลูกจริงๆลูกอ่ะมีดไม่เอามีดไม่เอามีดไม่เอามีดลูกอ่ะไม่เอามีด ปล่อยมันเถอะเดี๋ยวมันก็เดินมาฉันรอตรงนี้แหละไปเลยนี่เกเขาเล่นกันแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว ใครวะเนี่ย เสียงแม่หรือเปล่าชาตรี ช่วยด้วย เฮ้ยจุดดิ ลูก นี่ไงชาตรีลูกอะ สองลูก คนนี้นะหรือเฮ้ยก็คือแม่เราใหญ่คิดฆ่าเขาไร้ค่าลูกแกก็อยู่นี่ไงแม่ ดูแลแม่ด้วยมานี่เลยแก แม่มัน คนนี้นะหรือคือแม่เราคนเดียวใหญ่ลิขิตฆ่าเขาแม่ข้าทำแบบฟุ้งซ่านไร้การศึกษาสร้างปัญหาหดหู่ไม่น่ายินยนใจคนหรือขยะ ชาตรีต้องกะตั้นอยู่ เฮ้ย ไอ้หนุ่มเองพูดดี แต่ที่ทำร้ายแม่เรา เอาชีวิตเราไปก่อน ๆก็แม่เอง จับแม่ไว้มานี่แม่ออกมาทำไมเนี่ย เนี่ยลูกจ๋าลูก เอ้ยจับแม่ไว้ ลูกแม่ไงลูกแม่ มึงเอาแม่มึงไปเก็บทีสิไป ไม่ไป โอ้โหให้วุ่นวายไปหมด แม่กูวุ่นวายมากเลยเนี่ยถ้ายืนยันจะทำร้ายแม่เรา เราขอสู้ตาย มึงขวางก็ตายเลยวะ โอ้งสู้เขานะ ลูก โอ้งสู้เขาครับล้ม แม่โอ้โห ไม่ตีกั จั น บแม่ไว้ จับแม่ไว้ ไอ้เต้มึงเอาเลย อย่าไปยุ่งกับเขา โอ้งสู้เขายังไง ไม่ตีกัน เฮ้ย โอ้เอาหมดแม่จับแม่ไว้ แม่ไปเก็บทีสิ
เขาไม่ใช่ค่ะ ลูกอย่าตีกัน ช้าก่อน เฮ้ย ลูกของลูก พาแม่กลับบ้านก่อนเร็วสถานการณ์ไม่สู้ดีแล้ว อย่าตีกันนะ แม่ก็ฉันบอกแม่ให้ออกมากลับไปก่อน เดี๋ยวกูพาแม่ให้นายแต่พรดูแลก่อน ไม่ตีกันนะ เฮ้ย ไปเถอะนะแม่ เฮ้ย มึงพาแม่มึงกลับบ้านนะอย่ามึงทำอะไรแม่มึงนะ หยุดก่อน แม่ข้าชรา วิกลจริตกำลังรอเงินที่รักษาอยู่ ดูการแต่งตัวแล้วถ้าเป็นผู้สูงส่ง มีฐานะทางสังคม มีหน้ามีตา มีการศึกษา ควรใคร่ครวญสักนิดเถอะว่า เด็กและคนชราที่ไร้ค่า ไร้โอกาสทางสังคม ควรมีแต่การให้อภัยกันเท่านั้น ฝีไม้ลายมือเองนี่ดีนิ่งนัก ขอทราบชื่อเสียงเองก่อนว่าชื่ออะไร เราชื่อว่าชาตรี และไอ้ตัวนู้นล่ะ มึงนั่นแหละ อ๋อเหรอ โอ้เดี๋ยวนี่มึงกับกูนี่ต่างกันอย่างเดียวนะเนี่ย ทำไม ต่างกับอ้วนกับผอม มาคู่กันแล้วอ้วนผอมจอมซน มึงใส่แว่นเหมือนกูเลยเนี่ย ไม่ใส่ไม่ได้มองไปก็ผมฉัน ชื่อสีชนพะยะค่ะจ้าพระจ่า ฮะ ชาตรีสีชน ใช่แล้ว สาวผักไห่โอกาสหนาพี่จะมา บ้าหรือไงเรา ใช่ไหม คนละอย่างกันแล้ว เอาคนละอย่างเลย นั่นชื่อนักร้องเขา ฉันก็นึกว่าชาตรีสีชน มาจากไหน ไอ้ชาตรี แล้วท่านเป็นใคร เองรู้ไหมว่า แผ่นดินเนี่ยที่เองเหยียบอยู่เนี่ยเป็นของใคร แผ่นดินนี้เป็นของใคร ไม่รู้แต่ที่บ้านกูซื้อที่ดินเองนะ เฮ้ย มึงมีโฉนดเปล่าหรือที่วัด โอ้ที่วัดสมังวัด สปกปะเนี่ยที่ไหนแน่ ที่เพิ่งถล่มไปอ่ะ ใช่ไอ้ป้อขอห้ามพูดว่าของสตง อ้าวพูดไปแล้วเนี่ย เฮ้ย เกี่ยว ไม่ กั เป็ บ นไร เขากำลังแก้ไขอยู่ ไม่เป็นไรหรอกบนเวทีเนี่ย1 2 3 4ปีพาดทั้งหมดอาหารกัน แต่ไม่เป็นไร จะเล่นในเมืองด้วย ไม่เป็นไร ขอได้ ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอให้ขังรวมกันทั้งหมดเนี่ย สบายใจไปแล้ว แม่เสื้อเขียวด้วยเอาไปด้วย จะเอาเขาไปทำไมเนี่ย ตัวอายุเลยข้างล่าง มันทั้งดูเฉย ชอบแม่เขา แผ่นดินนี้ที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรได้ ก็ต้องด้วยเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ อย่างท่านทิเบตราชาเท่านั้นแหละ ใช่ ๆมึงกล่าวสิ รู้จักไหมวะ รู้จักที่ รู้จักนะ โอ้โหเขาดุนะที่เบตราชานะ แสดงว่าไอ้สาวผักไห่เนี่ย สาวพักไห่เรียกไข่วะนะ ไอ้ชาตรีสีชนเนี่ย มันไม่รู้จักว่าพวกองค์เป็นใคร เดี๋ยวหม่อม ไม่ ฉัน เคยเห็น ไปประกาศ หน้า ให้ เฮ้ย อะไรเล่า พวกเอ็งเนี่ยดูสภาพแล้ว โอ้โหไม่ คงจะเป็นเด็กบ้านนอกคอกตื้อสะดือต่อ โอ้โหก่า ไม่เหมือนพวกข้า2 คนเนี่ย ทำไม เป็นเด็กบ้านในไข่หวานน้ำตาลหม้อ โอ้โห มาเป็นกรเลยว าจาช่างจีจงดงมะเขือมาก แม่จ๋า เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมา โอ้ ก โห โอ้โหแต่ละคน นี่ เก่า จุ๋มโจโหระพาที่สุด อะไรเขาแก่นักเล่า แม่ พี่เอิญวัดใหญ่เขาสอนมา แม่ ที่มันพูดมานะขอเขียวหวาน2 หม้อเลยนะ ถ้าขืนยังพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมีกงตึง เฮ้ย อะไรวะกบดึง คน อย่ามาซีเล็งนะ เฮ้ย โอ้นี่แก่ขนาดนี้ขยันดูติ๊กต็อกว่ะ เดี๋ยวมึงจะซูลิงนะก่อน เฮ้ย โอ้อ่ะตกลงไปยังไงเป็นใครมาจากไหน พวกเจ้า2 คนคงไม่รู้ว่า สุภาพบุรุษที่อยู่เบื้องหน้านี้ ใคร คือใครวะ มาด้วยกันแท้ อ๋อ มึงจริงจังเลยดิ อ๋อจริงจัง เออ พระองค์มีนามว่าองค์ทิเบตราชา ๆกษัตริย์ทิเบตราชา ถูกต้องแล้ว เจ้าวะเฮ้ย เฮ้ย ถวายบังสุกุลพะยะค่ะ เฮ้ย ถวายครับถวายไปแล้ว เอาเหรอ นี่เราเผาเลย ไม่รู้จะไม่ เขา เคย มีแต่ถวายมังกะโล แม่เราทำไมเล่า ลมเย็นดีติ โอ้ เฮ้ย ในเมื่อไอ้เงาหัวขาดทั้ง2 คน นี่ใครเป็นเจ้ามึงถามทีที่ อันนี้เป็นมหาดใหญ่ มหาดเล็ก แล้วเขาต้องควบอีกตำแหน่งหนึงแน่ๆ อะไร เป็นถึงผู้สำเร็จผู้สำเร็จความใคร่อะไรนะ เฮ้ย ราชการ จะเป็นราชการแน่เลย โอ้โหเพิ่มแป๊บเดีย ม ว หาดใหญ่ มหา ก็มีแต่มหาดเล็ก มหาดเล็กน้ำมันนี่มหาดใหญ่ ใช่ อ๋อได้ตำแหน่งแล้ว พ เหร อ อ ดูตัวแล้วน่าจะเป็นมหาดใหญ่ น่าจะ ข้า ใช่ เนี่ยเป็นมหาดใหญ่แม่ข้าเนี่ยหาดเท่าถี จะโอ้โหก็ ก่อนแม่เขา ก็ดูเป็นคนกว้างขวางดิ ใช่ อย่า แล้วแม่เขา ขอรู้ ถือ มา มี ได้ ธุรกิจการงานกว้างขวาง อยากให้เอง2 คนเนี่ยในเมื่อเห็นเจ้าแล้ว เตรียมไว้แล้วหรือยัง เตรียมอะไรอ่ะ หัวหมูใบสีต้มแดงต้มเขียว คนละเจ้า นี่เขาจะบวงสรวงใครอะเนี่ย กูหิว โอ้ เออ ข้าวก็มี ชาตรีคนบ้านนอกกับพี่สีชน จ้า ไม่ทราบมาก่อน
ว่าได้พบผู้สูงสุดแห่งแผ่นดิน ช่วยไว้เมื่อสักครู่ก็เป็นแม่ อย่าถือโทษโกรธชาตรีเลยพระเจ้าค่ะ ไม่เป็นไรข้าถือว่าไม่รู้ถือว่าไม่ผิด ว่าแต่ว่าเอง2 คนมีงานทำหรือยัง โอ้โหไม่มีอะสิพระองค์ ยังไม่มีเลย ข้า พ พ ระเจ้า เจ้า ค่ะ 2 คนเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลยมีแต่เนี่ยชาตรีมันมีความสามารถนี่ก็จะพามันมาหางานอยู่พะยะค่ะ ใจก็อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเพื่อรักษาแม่ที่วิกลจริตให้หายดีเป็นปกติด้วยความกตัญญูของชาตรีเพียงเท่านั้นเองพระเจ้าค่ะ ฝีไม้ลายมือเองก็ดี โอ้พระยะค่ะหน้าเอามัน2 คนไปทำงานในวังนะพระยะค่ะ ฝีไม้ลายมือมันก็ดีเหมาะกับการเป็นทหาร เดี๋ยวข้าให้เองทั้ง2 คนเนี่ยไปรับใช้ราชการอยู่กับข้าไปเป็นทหาร เป็นแบบ ไปไหมวะ เป็นแบบเป็นรั้วของชาติอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ อะไรนะ เป็นรั้วของชาติเอาไป โอ้ วะ โหจบไม่ไปกลับบ้านเอ้ย ทำไมอะ ทำไมเล่า โอ้จะบ้าหรือไงเป็นรั้วของชาติ ทำไมเล่า แล้วให้ไปยืนเป็นรั้วถ้าวันหนึ่งคุยมงขี้เมาที่ไหนมายืนเยี่ยวรถเราทำไงอ่ะ ตีหน้าแหก เออ มันคนละรั้ว มันไม่ใช่แบบนั้น ทหารทหาร ประเทศคือบ้านทหารคือรั้วแบบเนี้ย ก็นึกว่าให้ไปยืนเป็นรั้ว ยังไงเองไปไหม ยินดีเลยพระเจ้าค่ะ ก็รับแล้วกันนะ รับราชการพรุ่งนี้9 โมงเจอกันที่วังหลวง โอ้โห ไปเฮ้ยแต่ว่ามีข้อแม้ สิ่งใดพระเจ้าค่ะ เองจะพาลูกพาเมีย หรือจะพาใครไปก็ได้ องค์ แต่ทิเบตของอะไร มหาดเล็กกระซิบ อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเอาไปได้นะพระยะค่ะแต่ห้ามมีเมียนะพระยะค่ะเดี๋ยวเมียน่ะหม่อมฉันจองไอ้เสื้อเขียวไว้แล้ว เขาคุยอะไรกัน เองชอบจะได้กล่องตึงอะนะ ชอบมันกบตึงเอาพงษ์ สิ่งใดที่พระองค์ท่านยังขุ่นข้องหมองใจอยู่พระเจ้าค่ะ ทหารของทิเบตราชา ห้ามมีเมีย เข้าใจ คือพระองค์พระองค์ ไปซะแล้ว โอ้โห เฮ้ย ชาตรีเราจะทำยังไงดีเรา แล้วนันทพรเนี่ยต้องรู้เรื่องนี้ โอ้ ก็มีคู่ชีวิตกันแล้วเนี่ย แล้วจอนตะวันก็8 เดือน 9 เดือนแล้วอะ นันทพรเธอต้องทราบความนี้ มันยันบุญหล่นครับ บุญมีแต่กรรมบังเสียกระมัง ค่อยๆไปอธิบายให้เขาฟังแล้วกัน เขาน่าจะเข้าใจเราแหละชาตรีเวรกรรมจริงๆ บุญนั้นมีแต่เหมือนกำบัง เสียกระมังคู่ผัวเมียได้รับยศศักดิ์ไม่เสื่อมเสีย แต่ห้ามมีเมียคงเสียงความหมายเป็นวีรชนคนสร้างชาติ พร้อมรับบทบาทไม่เบี่ยงบาย แต่เรื่องมีคู่อยู่รักใคร จะห้ามที่ใจห้ามยากจริงๆ เราจะคุยกันยังไงก็ไม่รู้ ไม่รู้ชอนตะวันกับนันทพรจะเข้าใจเราหรือเปล่า ผู้หญิงก็คุยยากซะด้วยชาตรีเอ้ย เราร่วมผูกพันกับนันทพรเป็นคู่ร่วมมอนแม่ขวัญมิ่ง ถ้ากลับไปจู่ๆต้องรู้ความจริง จะกลายเป็นสิ่งไม่น่าเลื่อมใส เดี๋ยวเราไปอธิบายกันข้างหน้าแล้วกันชาตรีเอ้ย ยังไงก็ต้องบอกเธอให้รู้ ต้องบอกความจริงไว้นั่นแหละ เราค่อยมาวางแผนกันอีกที มุ่งสู่กระท่อมต้องยอมบอกเธอ ใช่เพ้อเจอ ใช่ผัวเพลอใจ แต่องค์จอมเจ้าจอมวังสั่งไว้ หาคู่รักใคร คนเรา2 คน ไปเถอะพี่ไปเถอะชาตรี พ
ตรีกับพี่สีชนเนี่ยยังไม่กลับมาที่บ้าน นั่นน่ะ อี สิ ก นานจังเลยไม่รู้ไปหางานหรือไปหาอะไรเนาะ หรือว่าพี่ชาตรีเขาจะไม่ได้งานทำกลับมาหรือเปล่าพี่ ฉันเนี่ยเป็นห่วงแย่ๆเลยนะ ก็ไม่แน่รอดูก่อน พี่เขาจะเชื่อเราหรือเปล่าเนี่ยว่า เจ้าเขาไม่ให้มีเมียจริงๆนะ นี่ก็คิดมาตลอดทางเลยนะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอีนั่นอารมณ์ร้อนซะด้วยเจ้ ใช่คืนถ้าบอกไปเขาไม่เชื่อพี่ความมีดปาดคอพี่ทำไง อุ้ยเอางี้ เดี๋ยวพอเข้าไปนะ เดี๋ยวพี่เป็นคนพูดความจริงเองพี่อายุมากกว่าพี่เลี้ยงพวกมันมา มันต้องเชื่อฟังพี่ ต้องค่อยๆประโลมนะพี่นะค่อยๆ เดี๋ยวค่อยๆประโลมให้เข้าใจเลย แล้วทองไส้ด้วย เชื่อใจพี่เถอะชอนนันทพรเอ้ย นี่มาแล้ว อยู่กันไหมวะน่ะเออ จ้า อยู่จ้า กลับมาแล้ว ชอนกลับ พี่ มา ชาตรีพี่สีชน กลับมาซะมืดค่ำเลยเป็นไงบ้างเนี่ยพี่ คือมันได้รับสัญญาณที่ดีกับชีวิตแล้วนะ ดี ว่าเราจะไม่ยากลำบากอีกต่อไป ทั้งพี่เนี่ยก็จะมีเงินทองรักษาแม่ที่วิกลจริตนะให้หายดีเป็นปกติด้วย มันก็ดีสิพี่ ทีนี้แต่เรื่องราวที่มันตามมาเนี่ยบุญมีแต่กำบังคือมันเป็นแบบถามพี่สีชนนะเฮ้ย อ้าวยังไง โอ้โยนมาไวซะด้วย มันเป็นอย่างนี้นันทพรชอนตะวัน มันเป็นยังไงพี่ เชื่อไหมตอนนี้นะ เราเนี่ยนะจะไม่ได้เป็นคนธรรมดาแล้ว โอ้ยบินได้ ใช่จะบินขึ้นไปบนหลังคาโบสถ์อะไรล่ะ อะไรล่ะคน ไม่ใช่แบบนั้น ที่ว่าไม่ได้เป็นคนธรรมดานี่นะชอน พี่กับชาตรีนี่นะ จะได้เข้าไปเป็นทหารในวัง เป็นทหาร จะ เล ได้ ยเหร เป็น อ คุณ พี่ นายทหาร มันก็ดีสิ อุ้ยถ้าอย่างนั้นนะ แล้ว เจ้า พี่ ของที่เราใช้ทั้งหมดแล้วก็ ใช่ บ้านหลังเนี้ยก็ จ้ะ ทำเก่าๆแล้วเผาทิ้งแล้วไปซื้อใหม่แม่งเลยไป โอ้เดี๋ยว อะไรล่ะ พี่จะอธิบายยังไงดีเนาะ เอาก็ข่าวดีสิพี่นี่พี่ได้ไปเป็นทหาร ฉันสองคนเนี่ยก็จะได้เป็นคุณนาย ใช่ ในเมืองเนี่ยมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะเลยใช่ไหมพี่ สต็อป แหมลิเกไฮโซส อ้า ต็อ ว ป ภาษาอังกฤษด้วยวันนี้เล่นฝรั่งเยอะ เห็นมีฝรั่งหน่อยไม่ได้เลย ข่าวดีมันมีก็จริง อ่าฮะ นันทพรชอนตะวัน แต่มันก็มีข่าวร้าย ข่าว ได้เป็นทหารในวังก็จริง จ้ะ แต่ว่าองค์ราชบุตรธิเบศรเนี่ยเขามีข้อกำหนดกฎเกณฑ์อยู่ข้อเดียว ข้อเดียว ตั้งใจฟังดีๆนะ รีบๆพูดมาเลย ง่วงนอนเหรอ ไม่ลิเกเล่นเร็ว ทหารขององค์ทิเบตทุกคน ห้ามมีเมีย จริงๆค่ะ นี่ มันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องบอก เพราะพระองค์ท่านไม่ให้มีเมียมีลูก มี แป๊บนึงนะ พ่อแม่พี่น้องน่ะเอาเข้าวังหลวงได้ นี่มานี่ก่อน บอกว่าอะไรนะ เจ้าเขาอะไรนะ ไม่ให้มีเมียไม่ให้มีเลย จริง ๆ นี่ว่าไม่ใช่ ทำไม นี่คงไปเห็นสาวๆในกรุงแบบโอ้โหสวยๆแล้วไม่เอาเลยใช่ไหมเนี่ยสองพี่น้องไม่เอาใช่ไหมเนี่ยฮะ ใช่พี่นี่มันกฎบ้ากฎบออะไรเนี่ย มีได้วยเหรอห้ามมีเมียเนี่ยฮะ มันเป็นความจริงแบบนั้นพระองค์ท่าน ความจริง เป็น เหร ก อ ษัตริย์ชาตินักรบ ไม่รู้ว่าเหตุผลจริงๆแล้วคืออะไร พี่ก็ยังทุกข์ใจและไม่ทันได้อธิบายกับพระองค์ท่านเลยว่า พี่สองคนน่ะมีคู่ใจทั้งสองอยู่แล้ว ท่านก็กลับเข้าวังหลวง แล้วพรุ่งนี้ตรงเวลาหน้าท้องพระโรงท่านก็ให้กราบบาทแล้ว พี่ก็เลยกลับมาปรึกษานันทพรกับพี่ชอนตะวันและพี่ศรีชนว่าเราจะทำยังไงกันดี ครั้นจะทิ้งลูกทิ้งเมียอยู่ที่นี่เนี่ยพี่ก็ทำไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก่อนนะพี่สีชนคือว่าในท้องเนี่ยอันนี้ท้องแล้วนะเนี่ย จ้าท้อง 2 ปี โอ้โห ฮะ จะเอายังไงมีลูกแล้วนี่ อยู่นานซะด้วย กะเกิน 2 ปี ยังไม่ครบกำหนดข้ออีกแล้วแกเนี่ย นี่กะคลอดมาก็ส่งอนุบาลเลยอย่างเงี้ยเลย ใช่จะเอายังไงจะเก็บไว้ไหมถ้าไม่เก็บ โอ้โหใจเย็น โอ้โหใจเย็นไม่ทุนหัว ไม่ต้องเอาไว้เลย โอ้โห อารมณ์ร้อนซะด้วย เอาเข่ากระแทกท้องตัวเองด้วย มันนี่ โหด ไม่ จริงๆ ชอนโอ้โห คนอะไรใจร้าย เอางี้ไหมเล่า ทำยังไงอ่ะ หลอกเจ้าไปเลย หลอก เฮ้ย เขาไม่รู้หรอก ก็มีอาญาโทษถึงประหารชีวิตเลยนะ เอ้ย แกไม่บอกนันทพรชนตะวันไม่บอกข้าไม่บอกแล้วใครจะรู้ แล้วจะหลอกว่ายังไงอ่ะ เอางี้ ถ้า ไหม มันหลอกไม่เนี่ยนี่ติดคุกติดตารางเลยนะพี่ นี่ฟังพี่สีชนนี่ อืม เดี๋ยวเราสองคนนะ ทำยังไง พอขึ้นเฝ้าพวกเนี้ย แล้วบอกว่าเอาน้องสาวไปด้วย โอ้ เพราะท่านบอกว่าพ่อแม่พี่น้องเอาไปได้ ไปได้ เออ แค่ห้ามมีเมีย ห้ามมีเมีย ก็บอกว่าเธอสองคนน่ะเป็นน้องสาว เท่านั้นเอง เท่านั้นเราไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ แต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึง ยังไง ไงล่ะพี่ ที่เบสเขาดู
ใช่ เนี่ยแล้วพวกเนี้ยเนี่ยผู้หญิงชาวบ้านป่าเนี่ยไปเจอราชาทิเบตทำไมดุเข้าไปพูดไม่ถูกพูดไม่ทันทำไงอ่ะ ไม่ได้เลยนะพี่ฉันเลยขี้ตกใจ แล้วจะทำยังไงดีอะถ้าพระองค์ท่านถามเนี่ยเราตอบกันผิดๆถูกๆเนี่ยตายกันหมดแน่ จริงพี่ เอางี้ ทำยังไง ซ้อมก่อนไหมพี่ พี่นึกออกแล้วซ้อมความคิดดีมากเหมือนท่องบทมาเมื่อกี้เลย แล้วซ้อมแล้วใครจะเป็นพระองค์ท่านทิเบตล่ะที่เนี่ย นั่นน่ะสิ อ้าวมันก็ต้องมีบางคนเลยที่มันเหมือนทิเบตอ่ะ เนาะต้องแบบสู โอ้ ง โห สูง เนี่ยพี่ทำเนี้ยฉันรู้เลยใครจะเป็น พี่ใช่ไหม พี่ตากล้องคนนี้เพื่อพี่เขาดูหน้าเกรงขามหน่อย เชิญเลยค่ะพี่ขึ้นมาเลย สภาพแกเมื่อกี้เนี่ยเหมือนที่บูดมากกว่า เดี๋ยวซ้อมเป็นทิเบตให้เพราะว่าเมื่อกี้เจอทิเบตตัวจริงมาแล้ว พี่จำแม่นนะ จำอยู่ในหัวเลย อย่างนั้นแบบลำไม่ได้ไม่เสียได้ไหมเนี่ย อ๋อเชิดขึ้นมาเลยใช่ไหม ไม่ได้ไม่เสีย ลำอะไรอ่ะ เสมอ ปีพาดมาเหอะเดี๋ยวนั่งรอเลยนะเดี๋ยวเสมอขึ้นเลย พระองค์ท่านทิเบตราชาเสด็จแล้ว โอ้โหสุดยอดมากนี่โอ้โห เหลี่ยมนี่ดูก็รู้ว่าจบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ แหมถ้ากลัวเป้ามันแตกจังเลยเนี่ย จริงด้วย โอ้โห อะไรล่ะนะ แล้วเนี่ยแกไปเซอร์ซ่าอย่างเงี้ยแกจะเป็นพระองค์ท่านทิเบตได้ยังไงเนี่ย เวทีเรามันใหญ่อะขามันยาวก้าวเลยไปหน่ ป อย กติบัลลังก์เราจะกว้างกว่านี้ กะไม่เล่นหรอกเล่นสักหน่อย กะให้ดีสิ มาแล้วใช่ไหม มาแล้วพระองค์ท่านทิเบตก็ต้องร้องด้วย เป็นสันนิบาตหรือไงแล้วเอ้าทำไมไปทำอย่างนั้นเล่า ต้องแบบหน้าตาแบบ แล้วใครเขาจะเกรงขามแกเนี่ย ให้ดูน่ากลัวไม่ได้หรือไง ให้ดูน่ากลัวไหม เออ ไหน นะครับไม่ต้องร้องแล้วซ้อมเลยแล้วกัน ได้ เดี๋ยวพอทิเบตถามว่าเป็นใคร ชื่ออะไร จ้ะ มาจากไหน จ้ะ มากับใครให้บอกว่า มากับพี่ ใช่ รู้ มา ใช่ไหม กัน2 คนมากับ จำ น้องสาวคือ มากับพี่ นันทพร เออ ตามนี้เลย โอเค บอกว่าเป็นพี่ชายนะ เดี๋ยวดูชนตะวัน เป็นพี่จ้ะ มึงมาแล้วเหรอวะ มาแล้วเพคะ มึงชื่ออะไร ชื่อชอนตะวันเพคะ ชนตะวัน มาจากไหน มาจากบ้าน เป็นอะไรกับไอ้สีชน เป็นน้องสาว นี่ โอ้โหมาแบบนิ่งๆเนียนๆเลยอ่ะโอ้โห เป๊ะ สุดยอดมากเลย ทำ อะ ไม พี่ แกเก่งจังวะ นี่ขนาดไม่ต้องนั้นแนะอะไรกันมากเลยนะ เอาแบบนี้ นี่ไม่มีผิดพลาดเลยอ่ะ ใช้ได้ไหมล่ะ อีกสักเที่ยวไหม มาแล้วเหรอวะ มาแล้วเพคะ มึงชื่ออะไร จำ ชื่อ ไว้นะ ชอน จำไว้ ตะ นะ วัน มาจากไหน มาจากบ้าน เป็นอะไรกับไอ้สีชน เป็นน้อง เอา สาว โอ้โหเยี่ยมยอดจริง ๆ เลยพี่ชนทวัน perfect สุดยอดมาก สำเนียงได้ นี่เดี๋ยวดูฝั่งฉัน คลาย บ้า ลิ้ ง น ตั้งสติดีๆนะ ดู จ้ะ นะ พี่ เห็นชนตะวันไหมนันทพร เห็นจ้า เดี๋ยวถาม เอาแบบ พี่ชนตะวัน นี้นะ ก่อนเลยใช่ไหม มาแล้วเหรอวะ มา ชื่ออะไร ชื่อ มากับใคร ยังไม่ได้ตอบอันแรก อ๋อ เลย เราไป รีบเลยเล่า รีบที่มันง่วงนอนซะแล้ว เอาใหม่ เพิ่ง3 ทุ่มกว่า เองแกเล่นดึงหน่อยดิ เอาดึงซะหน่อยใช่ไหม เออ ชื่ออะไร ชื่อยายหยออ๋อ ใช่ไหมแม่ จะบ้าหรือไงนะ เอามาเล่นมา แม่เขาแม่เขาบอกมันน่ารักเกิน อ๋ ไป อน่ารักไปใช่ไหมมาแล้วเหรอวะ มาแล้วจ้า ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ อ้าว นันทพร ลืมชื่อ นันทพร จะรอดไหมเนี่ย จ้า อย่าล้นเนี่ย จ้าพี่ ชื่ออะไร ชื่อนันทพร นันทพรเหรอวะ จ้า มาจากไหน มาจากบ้านป่า มากับใคร มากับผัว ผัวตายตาย พี่ ก็ตายกันหมดนะสิ เขาดุขนาดนี้เลยเหรอ ฉัน ยัง ไม่ ไง ได้ อะชา หร ตรี อ เอา ก เคลียร์เทีย เอาอย่างนี้ซ้อมตรงนี้นะบางครั้งอารมณ์เราอาจจะยังปรับไม่ได้ ไม่ถึง หนทางเข้าวังหลวงยังอีกไกล เราก็ค่อยๆเดินทางไป เดินไป ค่ยๆ ซ้อมไป ค่อยๆซ้อมไปก็ได้ เออ เนาะและอย่าให้ผิดพลาดนะ จ้ะ บอก พี่ ว่ามากับพี่ชาตรี มา เป็นอะไรกับชาตรี เป็นน้องสาว เป็นน้องสาว ท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ จ้าพี่ อย่าให้ผิดพลาด ไปสชนตะวัน เข้าวัง เดี๋ยวพี่ไปรับหน้าบ้านไป
เร็วหนทางในเมืองเนี่ยมันไกล เห็นหลังคาแล้วไหมอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว แข็งใจหน่อยนะ เพื่อความสบายของเรา ตั้งใจดีๆนะเฮ้ย มากับพี่มากับพี่ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ไอชาตรีมายังวะ กี่โมงแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ก็จะใกล้จะได้เวลาขึ้นเฝ้าแล้วนะพระยาค่ะพระองค์พระยาค่ะพระองค์บอกไอชาตรีไอสีชนมาไว้กี่โมงพระยาค่ะเวลาเขาเฝ้าบอกไว้9 โมงเนี่ย9 โมงอันนี้มันก็9 โมงแล้วนะพระยาค่ะยังมาไม่ถึงอีกเหรอถ้ามันรีบมาไงให้มันรีบมาเลยนะทำไมมันใหญ่จังวะพี่เห็นท้องพระโรงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่เดินเข้าประตูนี้ไปนะชอนอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้เดี๋ยวพี่ลองเข้าเฝ้าก่อนโอเคมันเดินดีๆไม่ได้หรือไงวะเข้าวังอะเนาะมึงไม่รู้หรอกกูเรียนมาถวายบังคมพระยาค่ะสีชนเข้าเฝ้าแล้วพระยาค่ะมันมาแล้วพระยาค่ะสีชนมาแล้วไล่ชาตรีมาหรือยังยังมาทีละคนพระองค์ออกมาทีละคนบอกมารายงานตัวก่อนอ๋อไม่ได้มาคนเดียวพระยาค่ะมากับใครมากับมากับน้องสาวพระยาค่ะน้องสาวกระหม่อมพระยาองค์เอาเข้ามาเฝ้าสิวะได้พระยาค่ะเฮ้ยเขาให้คานไปนะคานไปอะไรนะคนวังต้องคลานไปเข่าไม่ดีซะเนี่ยพี่ช้อนพี่ช้อนกลัวว่ากลับได้ไหมนี่มากับใครมากับพี่มากับพี่พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรวะสีชนโอเคมาแล้วพะยะค่ะน้องสาวก็หม่อมช้อนตะวันพะยะค่ะเข้าเฝ้าแล้วใจหนึ่งชื่ออะไรชื่ออะไรช้อนตะวันเนี่ยค่ะไม่ถึงเขาพูดเลยสิสุดยอดเลยจะไปครับเอาอีกแค่ไปมาจากที่ไหนมาจากที่ไหนมาจากบ้านป่าแล้วมากับใครมากับใครมากับผัวเดี๋ยวเมียมึงเหรอไม่ใช่พะยะค่ะเมื่อกี้เดินทางมาเหนื่อยน้องบอกอยากกินถั่วอ๋อกินถั่วนิดเดียวขอกินถั่วยังไงเราจอนมากับใครมากับพี่เนี่ยผัวที่ไหนเดี๋ยวก็ตายเอาไหมน้องพะยะค่ะน้องถามใหม่ได้เลยพระองค์ถามอีกทีนะว่ามากับใครมากับใครแล้วเป็นอะไรกันมากับผัวใครเอ้าเมียมึงอีกแล้วเหรอไม่ใช่เมียหรือเปล่าพระองค์นั่งรถ2 แถวมาแล้วไงน้องบอกตามัวอ๋อตามันมัวผัวไม่มีผัวไม่มีอ๋อไม่มีผัวยังไงเราอีตอนซ้อมนะเก่งจังละมึงอะก็มันลืมพี่มันตื่นเต้นไม่คิดว่าจะดูชื่ออะไรชื่อชอนตะวันมากับใครมากับพี่ชายดีๆนะถ้าคราวนี้ไม่ได้เตะปากนะโอเคมากับพี่เดี๋ยวเตะปากมันใช่ไหมมันเตะปากกูเนี่ยเอาให้ดีพระองค์ไม่ใช่ค่ะถามอีกทีเพื่อยืนยันได้เลยน้องสาวชื่ออะไรชื่อชอนตะวันเพคะมากับใครมากับใครกูว่าตายเลยมึงก็ตายไปเถอะไปพี่เป็นพี่ชายพระยาค่ะเป็นพี่ชายกระหม่อมขอพูดแทนดีกว่าถามกระหม่อมดีกว่าจะเป็นลมวะเอ็งเป็นอะไรกันอะไรนะพระยาค่ะเป็นอะไรกันนี่ชอนตะวันนี่เป็นน้องเป็นอะไรเมียอะไรนี่สรุปมึงผัวเมียกันจริงหรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึงนะเพคะอยากกินเบียร์มานี่อะไรกันมานี่ก่อนขอเวลานอกแป๊บนึงเอาพงมันขอเวลานอกพระยาค่ะมานี่เมื่อกี้พูดว่าอะไรมากับใครมากับช้อนมากับชอนเป็นอะไรชอนเป็นเมียเป็นโอ้ยเจ็บไหมโอ้ยเจ็บไหมโอ้ชีวิตนี้อย่าซ่ากับเมียชนนะนี่มึงแดกเข่าเป็นอาหารหรือเปล่าเนี่ยจำนะ
ก็ผมชั้นสีชนมากับชอนตะวันเป็นน้องสาวพี่อะค่ะ โอ้น้องสาว เดี๋ยวไอ้ชาตรีกำลังเดินทางมาเดี๋ยวก็หม่อมไปเรียกให้ ใกล้ถึงยัง ใกล้ถึงแล้วถึงหน้าท้องพระโรงแล้ว ชาตรีชาตรีมาแล้วรอดนั่งอยู่นี่ ยังสะทกตระหนกกับเธอกลัวจะผิดจะเพลิงนะสาวไพรซ้อมกับหล่อนมาอย่างไร จำได้หรือเปล่า กลัวแพร่งพรายได้นำพางถ้ากล่าวผิดเป็นพิษไม่พ้นเราสองคนคงโดนฆ่าหวงตรมตรอมพร้อมน้ำตา ยังคิดอยู่ว่าระแวดระวัง ซ้อมมาดีแล้วนะ อย่าให้ผิดนะ ซ้อมมาดีแล้วใช่ไหม พี่อิมรู้ไหมว่า ผมนั้นระแวง ยังนายแนงนาพระที่นั่ง ไม่ต้องกลัว ถ้าผิดพลาดเพลิงท่านเจอคงพัง รักคงแรมร้างทั้งครอบครัว ไม่เป็นไร อย่าตื่นเต้นจะเป็นตายผัวยังไกล เมียงอย่าหวาดกลัวจำให้มันพี่ชายให้ชัวร์ถ้าผิดพันผัว ตัดหัวลงเหว จำดีๆนะตะพรไม่งั้นตายเลยนะ กราบบาทหน้าพระที่นั่ง มาแล้วเว้ย คงจอมวังอย่าเสียเซลล์มาช้าไปนิด ความคิดรวดเร็ว กราบบาดใจเปลว ดุดใจเพลิง องค์จอมราชชาติบุรุษ ใครไม่ฉุดหยุดยั้งเชิง ไอ้หนุ่มบ้านไพรใจไม่เลิง สถานบันเทิงข้างหน้าเวทีผัวในกล่าวมาช้าไปหน่อย อย่าเพิ่งน้อยใจ ถอยหนีมากลับใครบ้าง อย่างนารี จะกล่าวพาทีกับข้าวไทย ตั้งสติให้ดี ชาตรีนันทพร เมื่อกี้พี่มาแล้วสบายใจได้ รอดไหม เกือบตายทั้งคู่ และฉันซ้อมมาเนี่ยผิดตลอดทางเลยเนี่ย โอ้โหงั้นจะดีใจด้วย ตั้งสติไว้นะข้าพเจ้าชาตรี กราบบาพระองค์ท่านทิเบตราชาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ สิ่งใดที่พระองค์ท่านจะแจ้งเถิดต่อหน้าพระที่นั่ง ด้วยกฎกติกาอะไรบ้างที่เป็นกฎเหล็กข้าพเจ้าชาตรีพร้อมอธิบายให้พระองค์ท่านได้เข้าใจในทุกสิ่งอย่างพระเจ้าค่ะ เอ็งพาใครมา ข้าพเจ้า พาใครมา มากับใคร มากับนันทพรพระเจ้าค่ะมากับนันทพร แล้วนันทพรเป็นอะไรกับเอ็ง เป็นคือ เป็นอะไร เป็นน้องสาวพระเจ้าค่ะ รอดไปนะแม่ รอด สุดยอดชาตรี สุดยอดไหม เมื่อกี้กูไม่ได้อย่างนี้เลย ถ้าจะย้ำไม่ชัดเจนอีกสักครั้งหนึ่งก็ข้าพเจ้าชาตรี มากับนันทพรพระเจ้าค่ะ แล้วเป็นอะไรกัน เป็นอะไร เป็นน้องสาวพระเจ้าค่ะ โอ้ย very good the best ไม่เป็นเหมือนกูเลย ชาตรีนี่ล้อหล่อเนาะมีแฟนยังจ้า โอ้โห
มึงบอกมันสิว่า เราอะ มึงบอกมันสิ เป็นไง อีเนี่ยคุ้ม กูบอกเลยคุ้ม คุ้มยังไงล่ะ เออไม่ต้องจ้างทนายหรอก ติดอย่างเดียว กูยอมประหารชีวิต เจ็ดเจ้าพ่อนะ และถามต่อหน้าพระที่นั่ง นี่ ด้วย ไอ้เขียว ระวังหน่อยพ่อกูอ่ะ เฮ้ย เขียวไหนบูดูด้วยเถอะ เขียวนี่ อ๋อเขียวนู้นไม่ใช่ หัวหน้าอย่าหักเงินหนูนะ มาดว่าพระองค์ท่านอยากจะพบได้ยินยนต์น้องสาว ชาวบ้านป่าบ้านไร่หรือไม่พระเจ้าค่ะ เอ็งก็เอาขึ้นมาพบสิวะ สตรีที่เกิดกลางไพร แต่ก็มากไปด้วยความกตัญญูชีวิตที่หล่อเลี้ยงกันมา ทั้งพ่อและแม่ญาติพี่น้อง จิตใจมีแต่ด้านความดี สาวบ้านป่า นางนี้คือนันตพรน้องสาวของข้าพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะ ฉันถวายบังคมเพคะ ถ้าคนเรื่องเขาไม่ผูกคอ เขาเป็นอะไร มดกัดจะมั้งพระองค์ รู้ได้ไงเนี่ย มดกัดเพคะ หนูเจ็บไหม ใจหายแวบเลย เฮ้ย ใจหมดเลย มึงดูให้ดีนะมดกัด เอ้ย อะ กัดอะไรแล้ว จะ เนี่ย ขำสิ มดกัด แน่กัดอะไรแล้ว ขำจังหวะอื่นแล้วไม่ได้ แล้วที่ต้องมาขำตอนนี้แห มึ ละ งทำหน้าตลกกันสิก็พูดไป มดกัด สตรีนางนี้ ใครหรือพระเจ้าค่ะ สตรีนางนี้เป็นคู่หมั่นของเราเอง ก็คนคู่แล้วด้วยบุญบารมี สวยอย่างพญานางหงส์สมเกียรติแล้วที่คู่บุญบารมี ผิดกับสาวบ้านป่าบ้านดอนที่ยากจนผิวหนังดำเกรียมไปด้วยการสู้ไร่สู้นาพระเจ้าค่ะทอดพระเนตรต่อได้พระเจ้าค่ะ ท่านั้นดำเลยนี่ไม่ทานเลยเหรอ นั่นพูดถึงกูอยู่หรือเปล่า มึงกับกูสองคนนี่แหละ อ๋อ เอ๊ะทำไมสายตาเป็นอย่างนั้นวะ เฮ้ยชาดีไว้ย สวยไหมพระเจ้าค่ะ สวยดีวะ ไม่สวยหรอกฝ่าบาทขี้เหรพระเจ้าค่ะ พี่เลไม่สวยแล้ว ขี้เหรไม่สวยเลยฝ่าบาทสาวในวังหลวงเนี่ย ไม่ค่อยยิ้ม สวยๆเยอะแล้ว หน้ามันสวยกว่ากูอีก ก็ เอาอะไร ขี้ มองวะก็ผิวหมูจะขาว หน้ามันออกจะเนียน วงชาติล้วนชื่นชม ด้วยคู่บุญบารมี พร้อมทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ถ้าพระองค์ท่านจะเมตตา ไอ้ไพร่คนจนคนนี้ได้มีโอกาสเป็นอัศวิน คู่บาท กู้ชาติคู่แผ่นดิน ข้าพุทธเจ้าชาตรี ก็ยินดีรับยศนี้ไว้ด้วยความภาคภูมิใจของไอ้ชายชนพระเจ้าค่ะ ไหนข้าขอมองน้องสาวของเองสักรอบได้ไหม เชิญพระองค์ท่านปิ้งพระเนตรพระเจ้าค่ะ ทอดพระเนตร ทอดเปลืองน้ำมันปิ้งไม่ต้องใช้น้ำมันพ โอ ระเจ้า เค ค่ะ จะได้ไม่อ้วน ไม่ต้องมองมากนะพอหึง ถ้าคนเรื่องเขาไม่เอาอีกแล้ว อะไรวะเองดูนี่มันอะไรวะ เฮ้ยมดเยอะจริงๆที่ เสีย เนี่ ง ย ดังเนาะ มดกัดอีกแล้วเหรอ เสียงดังเนาะ มดกัด ขาไปอะค่ะ โอ้โห กัด ใจ ขา หายแวบเลย เฮ้ยเว้นวังไม่กล้าเว้นเลย มดมันเยอะนะเพคะ มดดูมดดีๆหน่อย อย่าให้กัดบ่อย ระบมหมดแล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยวขาระบมหมด ขาระบมเนาะ เดี๋ยวเผื่อมันจะกัดอีก ขาระบมเนาะไม่ใช่เนาะ ถ้าคนเรื่องเขาไม่ผูกคอ โอ้ย เอาอีกแล้ว โหนี่สีชน พี่สีชน ดินรอบปงประชน จ เล บ ย ไป เนี่ ที่ ย ไผ่ไม่ได้กลับบ้านสักที ไอ้เขียว มันฟันยังไงที่โดนฉันเนี่ย ฉันแหลบ เจ็บหมดแล้ว นี่คนหนึ่งที่ ฉลับโดนแม่ห้ามนางห่วงเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยว ฉลับโดนแม่ห้ามนางห่วง ตายคู่ไปเลย เดี๋ยวเขาเป็นอะไรนะ เขาเป็นอะไรนะเนี่ย แม่ห้ามนางห่วงจันทราเทวี เหรอ นี่แหละ อาการนี้ไม่เคยห่วงตัวเองเลย โอ้โหเมื่อกี้มือปุ๊บอะเกือบแล้ว อีกนิดนึง ขอ เกือบแล้ว โทษนะคะ เจ็บไหมไหมคะ ไม่ ยั เน ง อะ ไงเกือบ อ๋อเกือบ เกือบ เออ เกือบก็เกือบ ถ้าชมอีกครั้งหนึ่งก็คงจะไม่มีอุปสรรคแล้วกระมังพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวคราวนี้จะกระโดดสองตีนคู่เลย ฉันด้วย ถ้าคนเรื่องเขาไม่ผูกคอ จะลงไปกอดสักที
ยังไง น้องน้อง ต้องนั่งร้อนหนาวเมื่อยามที่เจ้าเขาจ้องหน้าที่ตำแหน่งต้องบอกเป็นน้องชะไหนจึงจ้องจริงนะนี่เห็นเจ้าเขาจ้องมองจังเลยหลบข้างหลังชาตรี หลบดีๆมองยังไงเฮ้ยชาตรียังไงมองแปลก พระองค์ท่านจงมองจังเมียที่นั่งข้างๆเคียงคู่ พระผู้จรัญท่านไม่รู้ว่าเมียผมคือยอดพระทูเนื้อที อย่างไรกันบ้าง นี่ผมก็ยังไม่บอกจำเป็นต้องหลอกแล้วเราไม่อาจไกลเกลี่ยกลัวเสียรักเก่า เป็นมูลเขาคลายคลี่กลัวรักรวมเยาว์ของเราจะยุ่งเมื่อเขาสู่กรุงโศกี ๆแปลกๆนะเนี่ยชาตรี ใจคอไม่ดีเลยวะ เหมือนกันเลยตอนตะวันหลบอยู่ข้างๆพี่ ชาตรี รับด้วยกล้าวพระเจ้าค่ะ เมียกูสวยป่ะวะ คู่ มั่นเนี่ย พระคู่มั่นอย่างองค์หญิงสุมายา เลิศล้ำและงดงามคู่ด้วยบุญบารมีของพระองค์ท่านที่สุดแล้วพระเจ้าค่ะ แสดงว่าคู่มั่นกูสวยว่างั้น สง่างามมากพระเจ้าค่ะ ถ้ากูยกให้เอาไหม ข้าพเจ้าคงไม่กล้าหรอกพระเจ้าค่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร คนบ้านป่าขาดอนได้เป็นถึงแม่ทัพเท่านี้นะก็เป็นบุญหัวของข้าพเจ้าแล้ว ถ้าคิดจะไฟปองดอกฟ้า คิดจะเทียมเมฆเทียมดวงดาว ชาตรีรู้เสมอว่าเป็นแค่เศษดินก้อนดินควรจะอยู่ที่ใด นอกเหนือกว่านั้นที่สูงเกินไป ไม่กล้าอาจเอื้อมหรอกพระเจ้าค่ะ เฮ้ย กูเต็มใจไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ คู่มั่นของข้านะให้มาเป็นคู่มั่นของเอง ส่วนน้องของเองเนี่ยข้าขอ พระองค์ เจ้าพี่ พระองค์นันทพรนันทพรนันทพร อึ้งกันทั้งแถบ ตามไปดูสินะ อ้าวไปซะแล้วน้องสาวนี่มั้ยล่ะ มึงไม่ตามเจ้านายไปเลย อ้าวไปดูก่อนเขาทำอะไรกันมั้ง ไอชาตรี อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าแกคิดอะไรอยู่ หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาบ้าง ว่ามันเหมาะหรือไม่ ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า แกก็จะไม่มีวันได้เห็นขาอ่อนของฉันไว้ ความผิดของพี่เองวะ มันเป็นความคิดพี่เองแล้ววะชาตรีเอ้ย ไร้อำนาจวาสนามากำหนด แม้นยิ่งใหญ่ได้เกียรติยศหมดเรื่องคู่ เจ้าท่านแยงเมียเรา เจ้าไม่รู้ ตกเป็นผู้พ่ายแพ้ และอกพัง อยากสุขีให้ดีขึ้น ไฟ
ฝืนฝากไฟรักมีค่ามอบอนาคตให้โยงใยยัง เวรกรรมจริงๆ แต่สรุปกลับสลดหมดพลัง ยืนน้ำตาไหลหลังต้องร่วงรินโง่พลิกพันนันทพรลาจากควงจากบันท่ารู้กันทั่วพาจากถิ่นหวังเป็นเมียชายทหารเชี่ยวชาญชินเสวตฉัตรนอนรินคือใจเรา แต่กลับมาได้ภาพพจน์บทแสดงเป็นคู่เจ้าเขาจัดแจงปวดใจจังทั้งเศษดินเป็นก้อนดาวลืมเดิมดังรักของผมต้องมาพังรังใจรอจากวันนี้พบหน้าแล้ววันหน้าแล้วนั้นเราจะได้กอดเมียนั้นกันไม่น้องสิ้นสลัดตัดอะไรใจผัวร้องความรักของพี่ยังมีพองรอเมียเรา นันทพรครับโดดทิเบตพาตัวไปแล้วยกสุขมายาให้กับชาตรีด้วยความรักเมียกล่าวมาถึงนันทพรหลังจากที่กลับที่พักแล้วด้วยความคิดถึงชาตรีผัวรัก ชาตินี้ที่รักเราคงรักกันไม่ได้เพราะหัวใจของเธอนั้นมีเจ้าของฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนแต่น้ำตาน้องไม่อาจจะเรียกจะร้องให้เธอนั้นมาเคียงไกลหัวใจของน้องรำร้องหาเธอเช้าค่ำแสนจะรักกันน้ำตาไม่มีจะไหลอยากคิดลืมพี่แต่แล้วก็สุดหักใจสุดห้ามหักใจไม่ไหวเพราะหัวใจฉันเป็นทาสเธอฉันรักเธอยิ่งกว่าใครๆเธอ
ายอื่นที่ดีกว่าเธอยังมันแต่เธอเสมอเพราะฉันรักเธอยิ่งนักชาตินี้ที่รักเราคงรักกันไม่ได้แม้ว่าหัวใจของเรารักกันยิ่งนักเพราะเธอมีคู่อยู่แล้วเธออย่ามารักแม้หากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ ความรักที่เธอไม่ได้ตั้งใจ ที่จะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชม อะไรจะเกิดขึ้น ความรักครั้งเก่า ยังจะสามารถกลับมารักและเคียงคู่กับชาตรีเหมือนเดิมได้หรือเปล่า ติดตามรับชมโอรสพเนจรกับน้องป่านชีวาครับ ฉันรักเธอยิ่งกว่าใครๆเธอจะรู้หรือไม่ว่าใจฉันมั่นเสมอถึงจะมีชายอื่นที่ดีกว่าเธอยังมันแต่เธอเสมอเพราะฉันรักเธอยิ่งนักชาตินี้ที่รักเราคงรักกันไม่ได้แม้ว่าหัวใจของเรารักกันยิ่งนักเพราะเธอมีคู่อยู่แล้วเธออย่ามารักแม้หากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ รักที่เธอไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ จากหัวอกลูกผู้หญิงอย่างนันทพรครับท่านผู้ชม พี่ชาตรีทำไมพี่ถึงทำกับนันทพรแบบนี้ ถ้าพี่ไม่รักฉัน พี่หมดรักฉันแล้ว พี่บอกฉันดีๆก็ได้ นัทพร พี่ขอหอมเจ้าหน่อยได้ไหม นัทพร ทำไม การที่จะเป็นราณีของเรา มันน่าอายมากจริงๆเหรอ เจ้าไม่มีความสุขเหรอ ข้ามีให้เจ้าได้ทุกอย่าง บ้านเมืองเงินทองก็เป็นของเจ้า แต่ทำไมเจ้าร้องไห้แบบนี้ อย่างนี้ไหมพระองค์นันทพรมันไม่เคยมีความรัก เอาอย่างนี้เจ้า มีใครช่วยได้ไหม พี่ชายมันไงไอ้ชาตรี อ๋อ ชาตรี เรียกชาตรีมาจัดการ
ให้เป็นพ่อสื่อพ่อชักให้พระองค์ พระองค์ท่าน ชาตรี ชน นันทพรเป็นอะไรไม่รู้ ข้าจะขอหอมสักครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ แต่นันทพรกลับร้องไห้ ก็คงจะด้วยว่าสาวบ้านป่าขาดอน คนบ้านไร่บ้านนา คงยังทำใจไม่ได้ปรับตัวไม่ได้ กับชีวิตที่จะสุขสบายจากเศษดินขึ้นเป็นดวงดาวนะพระเจ้าค่ะ เอ็งช่วยพูดให้ได้ไหม ช่วยกล่อมให้ได้ไหมว่า ข้าพเจ้าชาตรี อาสาจะคุยด้วยเหตุผลกับน้องนันทพรให้ดีที่สุดพระเจ้าค่ะ ข้าให้เวลาเองแค่ครึ่งชั่วโมงนะ รับด้วยกล้าว ยังไงล่ะชาตรีดึงเวลาให้ได้แค่นี้เว้ย นันทพร พี่ชาตรีพี่มาให้ฉันเห็นหน้าทำไม พี่ทำกับนันทพรแบบนี้ได้ยังไงพี่ ถ้าพี่ไม่รักฉันแล้ว พี่หมดรักฉันแล้วพี่บอกฉันดีๆก็ได้ ฉันเป็นคนนะพี่ ฉันมีเลือด มีเนื้อ มีหัวใจเหมือนกัน พี่ไม่เคยหมดรักนันทพรเลย แม้แต่นิดเดียวก็หาไม่ พี่ไม่ได้ตั้งใจให้ความรักของเราเมื่อเข้าสู่เมืองกรุงแล้วต้องเป็นแบบนี้ เป็นกฎเหล็กของพระองค์ท่าน เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเราต้องปิดบังอะไร แต่เรื่องราวมันก็เลยเถิดจนเราเดินมาไกลเกินกว่าที่เราจะย้อนกลับข้าบอกความจริงกับพระองค์ท่านลำพังพี่ยอมตายได้เพียงชีวิตเดียว แต่พี่ไม่ต้องการให้นันทพรมีโทษประหารชีวิต พร้อมกับลูกในท้อง ที่อีกไม่นาน เขาจะลืมตาดูโลก เขาเหมือนผ้าที่ขาวสะอาด เขาไม่รู้เรื่องสิ่งใดๆที่ผู้ใหญ่สร้างไว้เบื้องหลัง มันไม่มียุติธรรมสำหรับเขารักแท้คือการเสียสละถ้าเมียจากเศษดินจะขึ้นสู่ดวงดาว เป็นนางพญาหงเหมและเหยียบไอ้เศษดินอย่างผัวคนนี้ขึ้นไปพี่พร้อมได้พี่พร้อมยอมพลีแม้แต่ชีวิตที่จะให้เมียกับลูกได้ แต่ขอให้เมียเข้าใจพี่ว่าพี่ชาตรียังคงรักนันทพรสุดหัวใจรักทุกลมหายใจของพี่ชาตรีคนนี้ถ้าไม่มีทางย้อนกลับปิดบังพระองค์ท่านเราไม่พูดความจริงนี้มันก็คงตายไปกับตัวเราข้าลืมพี่เสียวันนี้สักวันหนึ่งเมียอาจคงทำใจได้เมียจะมีอนาคตใหม่ที่ใสสว่างอยู่เหนือใครทุกคนในชาตินี้แผ่นดินนี้แค่ลืมพี่คนเดียวพี่คงทำได้ก็แค่หอมฝ่าพระบาทจากก่อนที่เคยเป็นเมียตอนนี้เมียรักก็คงจะกลายเป็นนางพญาราณีของพระองค์ท่านที่เบศราชาแล้ว อย่างฤทัยยามเราใกล้อยู่ไกลกันแม่ขวัญชีวาจงทิ้งผัวอย่างพี่ที่นำพางมาสู่จอมภพความรักครั้งเก่าของเราต้องกลบสยบบรรยาย
ให้รู้ว่าพี่รักเจ้า เท่าดวงใจใส่ใจจำนันทพรซับน้ำตาหล่อนอย่าลวงล้ำอีกไม่กี่นาทีเจ้าจะอุปถัมภ์กล่าวย้ำนางพยางเลิกคิดไปต่างๆเลิกหลังน้ำตาฟังอดีตผัวตนจะยกให้เขาเจ้าจอมคนที่ยอมหม่นมองรักจริงยิ่งเปิดใจลืมไปเคยไฟปองเราเป็นผัวเมียกันเคยกลั่นกรองลืมเถิดน้องบ้านนางฝ่าฟันวิกฤตสู่ชีวิตที่ดีกว่ามีค่าจอมคนผัวจูบบาดลาน้ำตาหล่นอดีตคนรักใครไอ้ชาตรีมึงสองคนหลอกกู พระองค์ท่าน มาตอนไหนวะนั่น กูขอถามตรงๆมึงสองคนเป็นอะไรกัน ถ้าพระองค์ท่านรู้ความจริงถึงตอนนี้แล้วถ้าข้าพเจ้าจะกล่าวไปขอเพียงว่าถ้าจะประหารชีวิตก็ตัดคอให้ชาตรีเสียผู้เดียวจงไว้ชีวิตนันทพรและลูกในท้องเพราะนันทพรก็คือเมียของข้าพเจ้าพระเจ้าค่ะเด็กในท้องไม่รู้เรื่องด้วยนันทพรก็สิ้นหนทางกลอุบายทั้งหมดเป็นเพราะข้าพเจ้าชาตรีเป็นผู้ออกอุบายเพราะข้าพเจ้าไม่ทันที่จะได้บอกความจริงกับพระองค์ท่านพระองค์ท่านสั่งถ้าผิดกฎก็คือประหารชีวิตโดยที่ไม่ฟังผู้อยู่หลังเลยแม้แต่นิดเหตุการณ์มันจึงเลยเถิดมาไกลขนาดนี้อาญาโทษนี้ข้าพเจ้าชาตรีขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวพระเจ้าค่ะ ชาตรีเราที่เบตราชาเสียดายฝีมือเจ้ายิ่งนะเอางี้ไหมกูที่เบตราชาจะยกเลิกกฎห้ามทหารมีเมียดีไหมวะ ถ้าพระองค์ท่านจะทำอย่างนั้นจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีพระเจ้าค่ะ อ
เอาเป็นว่าเองมีเมียได้ แล้วนันทพรจะได้ใช้ชีวิตคู่กับแม่ทัพชาตรีคนนี้หรือไม่พระเจ้าค่ะ ใช่สิวะ เองจะได้ใช้ชีวิตคู่ กูขอคืนนันทพรให้มึง ขอพระทัยฝ่าบาททรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ เฮ้ยชาตรีแล้วอย่างนี้กูต้องไปเป็นเมียที่เวทไหมเนี่ย สิ้นความขมขื่นเจ้าเขาคืนรักใครขันคืนสาวไพรให้ผม เห็นนิชอนไหมล่ะ ยังรับความหันสางกลับมาสุขสม สิ้นความนิยมอยากยุ่ง เราจึงสรุปขอยุบสาระในด้านนาตะนิตา ฝากนางเอกไว้หวานน้องปานชีวา ฝากนางเอกไว้หวานลูกปานชีวา ให้หันสางฝ่ายสูง มีงานเรียกใช้อยากได้มาเฉียด เราอยากมาสร้างเกียรติกลางกรุง เราขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมรับชมความบันเทิงงานจัดลิเกไทยจากน้องป่านปานชีวา หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนดจำใจงดลิเกหาเฮเสียทีหมดเวลาจำต้องลาน้องพี่ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน มีงานบุญงานบวชงานบางคนใดติดต่อกันได้กับน้องป่านปานชีวานะครับและทีมงานนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณาและความเมตตา ลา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 ปาชีวาโคนลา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 ปาชีวาโคลา เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังให้กับคณะลิเกน้องป่านปานชีวาด้วยค่ะนะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็นะคะขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงช่วงเวลานี้นะคะเรียกว่าณเวทีแห่งนี้ค่ะนะคะกับงานสงกรานต์นมัสการพระพุทธสายญาติวัดพระเชตุพน 2568 รื่นเริงเถลิงศกใหม่วิถีไทยร่มเย็นนะคะต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมค่ะมาเยี่ยมชมนะคะมาเรียกว่าทำบุญไหว้พระในช่วงวันปีใหม่ไทยแบบนี้แล้วก็วันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะฝากบอกด้วยสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะคะไลฟ์สดทางช่องต่างๆเพจของเราทั้ง3เพจด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนะคะเพจของวัดโพท่าเตียนค่ะนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะ Facebook ของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโรนะคะและนะคะอีก1ช่องทางนั้นคือ WDTV ค่ะสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติออนไลน์นั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะว่าใครที่ชื่นชอบศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้ยังคงสามารถมาที่เรียกว่ามานั่งชมที่หน้าเวทีของเราแห่งนี้ได้จนถึงวันที่16เมษายนแห่งนี้นะคะและรวมไปถึงเวทีการแสดงของเราเนี่ยมีตรงจุดนี้1จุดนะคะนั่นคือเวทีด้านหน้าโรงเรียนวัดพระเชตุพนค่ะและอีก1เวทีค่ะนั่นคือเวทีด้านหน้าศาลาพงษาชำนาญกิจนั่นเองค่ะเรียนเชิญได้นะคะและอย่าลืมค่ะนอกจากว่าทุกท่านมาที่วัดโพแล้วจะได้ร่วมทำบุญตามประเพณีสงกรานต์ค่ะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมให้ชมแบบนี้
ที่สำคัญค่ะ เรายังมีตลาดนัดนะคะ เชิญชวนทุกท่านมาอุดหนุนสินค้าและอิ่มอร่อยกับอาหารชุมชนมากมายเลยนะคะสำหรับโซนเรียกว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยเชิญชวนเลยมีอาหารอร่อยขนมอร่อยมากมายเลยยังไงอย่าลืมนะคะท่านไหนที่วันหยุดสงกรานต์นี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมค่ะมาที่วัดโพเราได้นะคะเอาละค่ะช่วงเวลานี้นะคะต้องบอกว่าถึงช่วงท้ายแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่รับชมอยู่ช่วงเวลานี้ค่ะคืนนี้นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ได้ที่วัดโพธาตุเตียนแห่งนี้วันนี้หมดหน้าที่แล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะสิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองกับร้องอภัยความทุกข์ร้อนให้มันลายดุดดังสายน้ำชื่นใจเติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มันลายดุดดังสายน้ำชื่นใจเติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญสงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดัง